เธอจะตายอีกนานแค่ไหนเนี่ยเธอผลักเมงฮอนทำไมต้องซองไม่คิดว่าเราจะได้เจอกันอีกเร็วขนาดนี้เธอมองฉันทำไมรีบช่วยเมงฮอนลุกขึ้นแล้วขอโทษซะต้องซองฉันไม่เป็นไรหรอกคุณอย่าโทษมิเย่นเลยเมงฮอนเธอไม่ต้องช่วยเธอพูดหรอกฉันให้เธอขอโทษเธอจะไม่และไม่กล้าปฏิเสธแน่ซูมิเย่นเธออย่าเสแสร้งแล้วรีบทำตามซะใครจะไม่รู้ว่าเธอเป็นหมาขี้ประจบข้างๆคุณต้องบอกให้ไปทางไหนเธอก็ต้องไปทางนั้นน่าเสียดายแค่คุณต้องเป็นทายาทคนเดียวของจีเชงกรุ๊ปเราจะเป็นไปได้ไงที่เขาจะสนใจเธอฉันว่าดวงตาคุณต้องไม่ผิดหรอกถ้าเป็นฉันก็จะเลือกเมงฮอนที่อ่อนโยนและสง่างามไหนจะยังเป็นเด็กเก่งจบจากชิงเบ้อีกต้องซองเมื่อก่อนคุณบอกฉันว่าความแตกต่างทางฐานะกดดันคุณฉันถึงได้ช่วยคุณปกปิดเรื่องที่คุณเป็นลูกคนรับใช้ในบ้านฉันและคุณกลับแอบใช้สถานะของฉันอวดอ้างในบริษัทประจบสอพลอผู้หญิงคนอื่นชีวิตก่อนฉันโง่จริงซุงยูเย็นอย่าทำให้ฉันต้องพูดซ้ำรีบขอโทษซะชีวิตก่อนคุณอ้างว่าเป็นเพื่อนสนิทแต่กลับแทงข้างหลังฉันส่วนคุณอ้างว่าฉันชอบคุณก็ทำอะไรตามใจใช้ให้โน่นใช้ให้นี่แต่น่าเสียดายชาตินี้พวกคุณโชคไม่ดีขนาดนั้นหรอกดีฉันขอโทษเห็นไหมฉันบอกแล้วเธอจะกล้าไม่ฟังคุณต้องได้ยังไงหมาเลียก็คือหมาเลียนอกจากรู้จักเลียแล้วไม่มีอะไรดีเลยดูเธอสิไม่รู้จักไอเลยฉันยังไอแทนเธออยู่ซุงมิเย็นเธอทำอะไรเป็นฉันเองที่ยืนไม่มั่นใช่แล้วเธอเองที่ยืนไม่มั่นไม่เกี่ยวอะไรกับฉันซุงมิเย็นเธอยังไม่ปล่อยมือเมงฮอนจะล้มได้ยังไงเธอยังไม่ยอมรับเธอช่างร้ายกาจจริงๆผู้ต้องมีหลักฐานไม่งั้นเราไปดูกล้องวงจรปิดที่นี่กันและให้ทุกคนดูไปพร้อมกันครั้งแรกนี่จงเป็นคนที่แท้ล้มเพราะอะไรดีดูกล้องพอแล้วท้องซองฉันไม่เป็นไรอย่าให้เรื่องของฉันไปกระทบทุกคนรองเท้าฉันทำไมพังพอเธอไม่อยากดูกล้องแสดงว่าเธอเองยืนไม่มั่นทำรองเท้าฉันพังตอนนี้ถึงตาเธอแล้วที่จะขอโทษฉันซุงมิวเย็นไม่ต้องทำอะไรสักอย่างไม่ขอโทษก็ได้เนื่องจากเด็กมีความรู้มากเขาจึงต้องรู้ว่ารองเท้าของฉันราคาเท่าไหร่ไม่งั้นเธอก็จ่ายแทนเธอให้ฉันเรื่องนี้ก็จบทองสองรองเท้าของซุงมิวเย็นเหล่านี้มีความหรูหราสูงฉันจ่ายไม่ไหวเลยต้องเช้าทำไมคุณไม่พูดเธอไม่ใช่จ่ายไม่ไหร่ใช่ไหมเป็นความผิดฉันเองไม่เกี่ยวอะไรกับทองสองฉันจะซื้อออนไลน์ให้เธอตอนนี้เลยจริงๆแล้วแค่เธอบอกทุกคนเป็นแขนขาของคุณเองที่ไม่ประสานกันและไม่ยืนหยัดฉันก็ยังคิดได้จะไม่ว่าเธอแค่รองเท้าคู่เดียวฉันจะแพงขนาดนี้ได้ยังไงยูเย็นขอโทษมันเป็นแขนขาที่ไม่ประสานกันของฉันเองยืนไม่มั่นเปลี่ยนคำขอโทษเร็วจังดูเหมือนว่าเทพธิดาในความคิดของคุณจะไม่สูงส่งเมงฮอนอย่าไปสนใจตอนเที่ยงแล้วฉันพาเธอไปกินของอร่อยฉันสั่งอาหารมาให้เธอเยอะแยะอาหารราคาแพงบำรุงร่างกายยูเย็นฉันขอโทษนายแล้วนายไม่ต้องห่วงหรอกฉันกับทองสองจะไปกินข้าวแล้วนะเธอก็รีบสั่งอาหารมาส่งสิคืออาหารที่บ้านฉันพวกเธอไม่สมควรได้กินอีกแล้วคนรับใช้บ้านทองยังมาส่งข้าวให้ทองอีกถึงแม้ว่าประธานบริษัทเจียวเชนกรุ๊ปของเราจะจากไปเร็วไปดูแลบริษัทแม่ที่ต่างประเทศแต่ทองคือทายาทคนเดียวของเจียวเชนกรุ๊ปธรรมชาติก็ไม่มีใครกล้าละเลยฉันได้ยินมาว่าตอนนั้นทองบอกคุณนายด้วยตัวเองว่าอยากมาฝึกงานที่บริษัทในประเทศสัก 2-3 ปีไม่เช่นนั้นตอนนี้ทองคงเป็นประธานคนใหม่ของเจียวเชนไปแล้ว
คุณหนูใหญ่นี่เตรียมไว้ให้ทองทอง แล้วข้าวของฉันล่ะ คุณหนูใหญ่ทองทองทำงานที่บริษัทยุ่งเครียดมากฉันก็ต้องเพิ่มสารอาหารให้เขาหน่อย เลยไม่ได้ว่างทำข้าวให้คุณ ไม่ดีกว่า หรือคุณสั่งอาหารมาส่งเอง เธอเป็นคนรับใช้บ้านฉันหน้าที่เธอก็คือซักผ้าทำข้าวให้ฉันตอนนี้เธอให้ฉันสั่งอาหารมาส่ง ก็ยังไงล่ะแต่ก่อนคุณก็สั่งอาหารมาส่งเองนี่ ป้าจางคุณก็บอกว่านั่นแต่ก่อนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้คุณส่งข้าวให้ฉันตรงเวลาเที่ยงทุกวัน คุณหนูใหญ่ นี่ทองทองสั่งอาหารเอง เธอเป็นคนมีมารยาทขนาดนี้เธอจะมาแย่งข้าวคนอื่นกินได้ยังไง เธอใช้บ้านฉันครัวฉันหม้อฉันทำข้าว ก็ควรให้ฉันกิน ถ้าเธอชอบทำข้าวให้ลูกชายขนาดนี้ ก็ขอให้เธอใช้เงินตัวเอง ซูมิเย็นกินข้าวของทองทอง พวกเธอไม่รู้หรือแม่เธอทำงานเป็นคนรับใช้บ้านทองทอง ประมาณว่าจงใจแสดงให้เราเห็น ว่าเธอกับทองทองสนิทถึงขั้นกินข้าวชามเดียวกันได้คือ ทำไมถึงมีผู้หญิงที่ไร้อย่างอายอย่างเธอในโลกนี้ ทองสองมิวเยน เธอกินข้าวของเธอเหรอ วันนี้ฉันสั่งอาหารอร่อยๆ มาให้เธอเยอะเลย เป็นของโปรดของคุณในภายหลังคุณกินให้มากขึ้น ทองสองว่าแต่ เราเรียกมิวเยนมากินข้าวด้วยกันไหม ยังไงเธอก็เป็นเพื่อนสนิทฉันแล้วก็ แม้ว่าเธอจะรังแกฉันเพราะเธอชอบคุณมาก เธอเป็นอะไรหรือจะมาสมควรกินข้าวกับเรา ไปเถอะ ทองสองมิวเยน เธอกินข้าวของเธอเหรอ คุณจะทำอะไรกับซุมวีเอ็น เธอไม่เห็นเหรอฉันกำลังกินข้าว ทองเสี่ยวมาถึงแล้วเธอยังกล้านั่งอยู่ตรงนั้นได้อีก แน่ด้านสุดๆเลยก็ใช่แค่ลูกสาว คนรับใช้ยังกล้าทะเลาะกับเจ้านายถ้าจะให้ฉันพูดนะ ควรไล่คนที่ไร้อย่างอาย ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงแบบนี้ออกจากเจียเฉิง ทงเสี่ยวพวกเธอบอกจะไล่ฉันออกหน้า แต่เธอมีสิทธิ์ไหมเธอคู่ควรไหม ซุมวีเอ็นเธอกินยาผิดหรือเปล่า ต้องให้เรื่องบานปลายขนาดนี้ เธอถึงจะยินดีใช่ไหม ฉันได้กินอาหารบ้านฉันก็ยินดีสิสำหรับต้องชาวอย่ามาที่นี่ เป็นยักย้ายเฝ้าประตูให้ฉันเลยไปสั่งอาหารนอกเร็วๆไม่งั้น เทพธิดาจันขาวของเธอจะหิวไม่ดีหรอก ทองสอง นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตอนนี้คนทั้งบริษัทต่างคิดว่าฉันคือทายาทเตียเฉิง ถ้าวันนี้ฉันเดินจากไปแบบนี้ต้องมีคน ตั้งข้อสงสัยในตัวตนฉันแน่ กับข้าวนี่สกปรกแล้วเราไปกินที่โนนดีกว่าฉันจำได้ว่าเธอชอบ อาหารของเซียงหมิงจูฉันจะสั่งให้เธอ ไปเถอะ ทองซอง เมื่อเธอไม่ให้เกียรติก็อย่ามาว่าฉัน ฮัลโหลลุงเจียงนี่มู่ยัน สบายดีแค่ฉันแค่อยากกิน อาหารเซียงหมิงจู ดี เซียนหมิงจูน่าเป็นร้านอาหารระดับ5 ดาว ที่หาได้ยากในหูเฉิงเจ้าของร้าน กับภรรยาของประธานเราเป็นเพื่อนเก่า จะไปสนใจลูกสาวคนรับใช้ได้ยังไง ฉันว่าเธออย่าเสแสร้งดีกว่ารีบไปหาทงเซียว คลานกราบขอโทษเธอไม่งั้นแม่เธอต่อไปจะไม่มีสิทธิ์ คอยรินน้ำชาให้ทงเซียวอีกแล้ว ตอนนี้ฉันหิวมากไม่ว่าง และไม่มีแรงจะเถียงกับพวกเธอ คนของเซียงหมิงจูส่งมาเองเลย รีบจัดอาหารวางหน้าน้องสาวสวี เจ้านายสั่งพิเศษให้ฉันต้องดูแลน้องสาวสวีให้ดี ถ้าคุณรู้สึกไม่พอหรืออยากกินอย่างอื่น สามารถจัดเชฟส่วนตัวเตรียมให้คุณได้ แค่นี้ก็พอแล้วพวกคุณไปก่อนได้ น้องสาวสวีค่อยๆทาน เราก็สั่งอาหารเซียงหมิงจู เมื่อไหร่จะส่งมาถึง ขอโทษแค่เจ้านายสั่งว่าวันนี้เซียงหมิงจู บริการเฉพาะน้องสาวสวีเท่านั้น ซูมิเวียนเธอจงใจขัดขืนทันใช่ไหม ฉันแค่อยากกินข้าวให้สบายใจไม่ได้จงใจอะไร หนุ่มน้อยทักษะของตัวเองไม่ดีพอ ก็อย่าทำตัวเป็นคนเก่งเลยเธอไม่เหนื่อยเหรอ ฉันดูแล้วก็ยังรู้สึกลำบากใจ
ซูมิเวียนเธอไม่ต้องใช้ความพยายามมากมายเพื่อดึงดูดความสนใจของฉันยิ่งเธอทำแบบนี้ฉันยิ่งรู้สึกว่าเธอน่ารังเกียจ แปลกจังเลยนะทำไมฉันยังไม่ได้เริ่มกินข้าว ก็รู้สึกขึ้นไส้เล็กน้อยแล้วล่ะ ยูเย็นทองสองปกติในบริษัท เป็นคนเรียบง่ายไม่ชอบแสดงสถานะ แต่เธอก็ไม่ควรอาศัย ที่เป็นลูกสาวของแม่บ้านของทองสอง แล้วทำตามใจตัวเอง เธอหมายความว่าคนที่แซงมิงจู ให้เกียรติฉันเพราะเห็นแก่ทองซองได้ส่งอาหารมาให้ฉัน ไม่งั้นล่ะ ทองซองเธอเมื่อไหร่ มีหน้ามีตาขนาดนี้ฉันไม่รู้เลยนะไม่งั้น ฉันช่วยเธออธิบายให้ฟังดีไหมว่ามันเป็นยังไงกันแน่ พ่อแล้ว กินข้าวยังปิดปากเธอไม่ได้เหรอซูมิเวียนฉันเตือนเธอนะการเป็นศัตรูกับฉันไม่มีประโยชน์อะไรกับเธอ ไปเถอะ ทะเลาะกันจนหมดหน้ากัน ไม่ ฉันจะค่อยๆฉีกหน้าของเธอออกทีละชั้นๆ แล้วเหยียบย่ำลงบนพื้น ป้าจางคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณหนูใหญ่นี่มันก็เปลี่ยนฤดูแล้วนี่นา ฉันก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าของท่านผู้หญิงมันวางอยู่ ก็เสียเปล่า แต่คุณหนูใหญ่ฉันจะไม่รังเกียจท่านผู้หญิงหรอก เมื่อไหร่ที่คุณจะไม่ชอบเสื้อผ้าของแม่ แต่ถ้าคุณอยากใส่ก็ไม่ใช่จะทำไม่ได้ ดูที่คุณทำงานหนักในบ้านเรามานานหลายปี เสื้อผ้าเหล่านี้ฉันจะขายให้คุณในราคาต้นทุนลดให้ 20% เป็นไง ลด 20%เสื้อผ้าเหล่านี้มันเก่าแล้วนะ แม้ว่าภรรยาของจองจะแก่แต่ก็มีความหรูหราสูง เสื้อผ้าเหล่านี้แม่ฉันใส่แค่ครั้งเดียวเอง ลด 20% นี่ถือว่าลดเยอะมากและเชื่อฉัน ไม่แพงหรอก คิดราคามาแล้วก็แค่หลักแสนเอง คุณหนูใหญ่ไม่ต้องแล้ว ฉันจะถอดออกทันที ฉันจะจัดให้เรียบร้อยแล้วเอาไปคืนท่านผู้หญิง ไม่ต้องแล้วเสื้อผ้าเหล่านี้มันสกปรกแล้วทิ้งไปเถอะ ช่วยหยุดรบกวนฉันได้ไหม คุณเกลียดฉันขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่แล้วฉันไม่สนใจคุณเลยฉันก็ไม่มีเวลาด้วย จะมานั่งเสียเวลากับเจ้าหนุ่มเพลย์บอยแบบคุณ บอกตามตรงนะฉันมีคนที่ชอบอยู่แล้ว เขาชื่อทองซอง คุณหนูสุวันนี้หงเฮงดีจังเลย ต่อไปนี้ถ้าคุณหาฉัน ฉันจะให้เกียรติเสมอ ไม่เป็นไข้ทำไมพูดจาเพ้อเจ้อ เป็นไข้ก็ไม่ใช่ หิวไหม หิวจริง ไปฉันพาไปกินเลี้ยงใหญ่ ขึ้นรถ ๆ นี่หรือที่คุณเตรียมเลี้ยงใหญ่ให้ฉัน สุขสันต์วันเกิด ที่แท้ก็คือชาติที่แล้ว เขาชวนฉันออกมาก็เพื่อฉลองวันเกิดให้ฉัน แต่ฉันกลับพูดคำทำร้ายเขามากมาย คุณหนูซูถ้าไม่งั้นก็ยื่นคอมาเอง ไม่งั้นก็ใส่เองสิถือแบบนี้เมื่อแย่
ดูท่าครั้งนี้คงได้ไปกินเลี้ยงใหญ่จริง ผู้ชายที่พูดคือใครซูมิเลียน คุณอยู่กับใคร ทองซองบ้านคุณอยู่ริมทะเลหรือไง ซูมิเลียนคุณหมายความว่าอะไร ฉันหมายความว่าคุณก็ยุ่งจังนะ แล้วเราไปกินอะไรดี ๆ คุณเลือกที่ฉันจ่ายเงิน ชิงชาวใบได้เจอคุณอีกครั้ง ดีจัง ชาวบาย พวกคุณทำอะไรกัน เราทำอะไรเกี่ยวอะไรกับคุณตอนดึกดื่น คุณมาพูดอะไรที่นี่ ซูมิเลียนคุณก็แค่ไม่ได้ฉัน คุณก็ห้ามไปจ้างนายแบบมาทำร้ายตัวเอง นายแบบ ถ้าเขาเป็นนายแบบฉันจะจองเขาทุกวัน จองฉัน ไม่รู้ว่าคุณหนูสุวรรณนี้ให้คะแนนบริการฉันกี่คะแนน 99 คะแนน อีก1 คะแนน เรื่องของคุณฉันไม่เข้าไปยุ่ง แต่ถ้าต้องการอะไรโทรหาฉันได้เสมอ ไปแล้ว โอเค ซูมิเลียนอย่าคิดว่าฉันไม่รู้ คุณทำมากมายก็เพื่อดึงดูดความสนใจฉัน แม่ แม่คุณไม่เป็นไรนะแม่ซูมิเลียนคุณไม่เห็นเหรอว่ามารดาของฉันกำลังรู้สึกไม่สบายอยู่ คุณก็พูดเองว่าเป็นมารดาของคุณไม่ใช่มารดาของฉันดังนั้น ชีวิตหรือความตายของเธอจะเกี่ยวอะไรกับฉัน คุณอย่ามากเกินไปนะ ในฐานะสาวใช้เธอนอนอยู่บนโซฟาของฉัน แกล้งจะแกล้งป่วยฉันไม่ตำหนิเธอที่ทำให้โซฟาของฉันสกปรก นี่คือความเมตตาที่สุดของฉันแล้ว มารดาของฉันเป็นแบบนี้ก็เพราะคุณทำให้โมโห มารดาของฉันแค่ใส่เสื้อผ้าเก่าของคุณไม่กี่ตัวถึงขนาดนั้นเลยเหรอ มองไม่ชอบเลยเหรอ งั้นคุณก็ไปซะตอนนี้เดี๋ยวนี้ทันที ที่จริงคุณก็แค่ตามอันดามากินอยู่ฟรีๆที่บ้านฉัน ก่อนหน้านี้ฉันคิดว่าคุณกับอันดาน่าสงสาร ใจอ่อนจึงยอมรับ ตอนนี้ฉันยิ่งรู้สึกว่าฟูมฟักคุณไม่เท่าสุนัข
ลูกสุมิเยนนี้คือ เป็นเรื่องอะไรกัน นี่ต้องเป็นเพราะไปรู้จักคนไม่ดีข้างนอกแน่ ฉันเพิ่งเห็นเธอคอเคลียร์กับนายแบบหนุ่มฉันว่าตาเธอคงบอดไปแล้วลูกชายฉันเก่งขนาดนี้ เธอไม่ชอบยังไปหานายแบบข้างนอกอีก ลูกคุณต้องหลอกล่อเธอไว้ให้ได้ แม่ผมจบจากชิงเปยนะเป็นนักเรียนเก่งพอจบ ก็ถูกกลุ่มเจียเฉิงกำหนดตัวไว้แล้วซูมิวเย็นเป็นใครก็แค่คนที่กินอยู่ฟรีๆขยะไร้ค่าตัวหนึ่งเท่านั้น คุณอย่างผมมีแต่คนอย่างเมงฮอน ที่ฉลาดน่ารักเป็นลูกสาวแห่งฟ้าถึงจะคู่ควรกับผม อ้าวคุณพูดถูกสุมิเยนนี่ น่าเกลียดจริงๆ แต่ถ้าเราออกจากบ้านตระกูลซุก็ไม่มีทางตั้งรกรากในเมืองระดับแนวหน้าอย่างหูเฉิงได้เลย แม่อย่ากังวลยิ่งเธอเล่นเกม แบบปฏิเสธ แต่ก็ยินดีกับผมยิ่งจะเมินเธอ พรุ่งนี้เธอจะได้รับบทเรียน ทองซองคุณนี่อวดอ้างจริงๆนะ แต่คุณลืมไปหรือว่าเจ้าของรถคันนี้คือฉัน คุณต้องมาส่งเมงฮอนไปทำงานอีกแล้ว วันนี้คุณสวยมาก ชอบรถคันนี้ไหมฮืม ดูสินั่นใครนะ บางคนเมื่อวานก็บอกเธอแล้วอย่าอวดดีขนาดนั้น ผลลัพธ์หลักไม่ทันรถคุณตอง ฉันว่าเธอน่าจะเดินมา ลูกสาวของสาวใช้ไม่สมควรนั่งรถคุณต้องอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้คุณต้องใจดีแต่ก็ทนไม่ไหว กับคนที่ไม่รู้จักบุญคุณ ทองซอง รีบมาทำงานล่ะ ทองซอง คุณคิดว่าขับรถนานๆแล้วรถจะกลายเป็นของคุณจริงๆเหรอ ซูมิวเย็นฉันก็แค่ขับรถไปทำงาน ไม่ได้พาคุณไปน้ำมันถึงขั้นต้องมาพูดจาไร้สาระแบบนี้เลยเหรอ ว่าฉันพูดจาไร้สาระหรือเปล่าคุณรู้ดีกว่าฉันอีก ยูเย็นฉันรู้ว่าคุณโกรธทองสองมารับฉันไปทำงาน แต่คุณก็พูดดีๆได้นี่ไม่จำเป็นต้องเอาแต่ใจแบบนี้หรอก แถมถึงคุณจะไม่คิดถึงคนอื่นคุณก็น่าจะเกรงใจ แต่ทองสองน่ะสิ เขาแค่มาขอโดยสารรถเท่านั้น ฉันพูดกับเขายังสุภาพเลยแล้วคุณล่ะ ฉันพูดกับเขาคุณมีสิทธิ์มาพูดแทรกได้ยังไงก็แค่เพราะคุณเป็น ของแถมเวลาเที่ยวซื้อของน่ะ ซูมิเย็นตอนเช่าตรู่ขนาดนี้เลยเหรอ ในพูดถึงเธอแล้วคุณเจ็บใจละสิแต่ว่านะ แล้วคุณเป็นอะไรล่ะทองซอง อย่าลืมสิคุณก็แค่พวกไร้ยังอาย แย่งชิงรังนกเขาเอารถของฉันไปอวดทั่วบ้านทั่วเมืองไอ้สารเลว คุยโม้ทำไมรถแพงขนาดนั้นคุณซื้อได้เหรอ คุณไม่เคยนั่งรถของทองสองหรือนั่งรถหรูเลยนะ คุณกับแม่คุณรวมกันทำงานทั้งชีวิตก็หาไม่ได้หรอก อีกไม่นานคุณก็จะรู้ว่ามันใช่หรือเปล่า ยังไงกุญแจรถก็อยู่ที่ฉันซูมิวเย็นจะดื้อดึงยังไงก็ไม่มีประโยชน์ สวัสดี ซูมิวเย็นคุณได้กุญแจมาจากไหน คนนั้นใครนะ ที่ฉันให้คุณก็แค่กุญแจสำรองคุณไม่รู้ใช่ไหม อ้อฉันเกือบลืมไปคุณก็แค่ลูกคนใช้ คุณจะแยกออกหรือว่ากุญแจสำรองกับกุญแจหลักต่างกันยังไง ซูมิวเย็นเอาให้มันจบไปแท้ ฉันก็แค่ให้คนขับรถไปเข้าศูนย์ซ่อม แต่ว่านะฉันบอกกับเจ้าของศูนย์ซ่อมแล้ว ให้เขาตรวจสอบและดูแลรถให้ดีๆ คุณก็รู้อยู่แล้วรถของฉันช่วงนี้มีแต่ คนไม่สะอาดขับฉันกลัวจะติดสิ่งอัปมงคลมา ทองซองอย่าโกรธเลยสิ ไม่งั้นฉันช่วยอธิบายให้คนอื่นฟังดีไหม ว่าทำไมตั้งแต่นี้ไปรถของคุณถึงหายไปล่ะ พ่อแล้วซูมิวเย็นฉันรีบไปประชุม ไม่มีเวลามาเสียกับคุณหรอก สุดยอด ทองสอง เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซูมิวเย็นเอากุญแจรถฉันไป บอกว่ารถฉันไม่ได้เข้าศูนย์ซ่อมนานแล้วทำอะไรตามใจชอบ ให้คนจากศูนย์ซ่อมมารับรถไปสรุปแล้วนะทั้งหมดนี้ก็เพื่อขอโทษฉันที่วันนั้นพูดจาไม่ดี ไปเถอะเมื่อกี้คณะกรรมการลงมาบอกด้วยตัวเอง บอกว่าแผนการของทองสองครั้งนี้ทำได้ดีมากเลย หวังว่าทุกคนจะร่วมกับทองสองตั้งใจต่อไป
คุณต้องคืนนี้ไปฉลองกันหน่อยสิ ไปราชวังผ่อนคลายกันดีกว่าไหม ราชวังแพงมากนะแถมฉันได้ยินมาว่า จองที่ยากมากคนที่ไปราชวัง ล้วนเป็นคนรวยมีอำนาจในเมืองเรา เฮ้พวกเธอลังเลอะไรกันคุณต้องน่าเป็นทายาทที่อาชนในอนาคตแค่คุณต้องออกมือ ราชวังไม่ให้เกียรติคุณต้องได้ยังไง ใช่เลยคนรู้จักและทรัพยากรของคุณต้องในเมืองเรา เป็นอันดับต้นๆใครกล้าไม่ให้เกียรติคุณต้อง ฉันพูดถูกไหมคุณต้อง ซูเมียนเธอ แต่ก็ช่างเถอะวันนี้คุณสบายใจ ฉันจะไม่รบกวนความสุขคุณแล้ว ขอให้คุณและเพื่อนร่วมงานสนุกนะ ซูเมียน เธอทำอะไร เมื่อคืนฉันบอกเธอแล้วว่าฉันจะสนใจเธอมากขึ้น ฉันพูดแล้วก็ทำได้แต่วันนี้เธอเกินไปแล้ว แต่ฉันไม่ถือสา ฉันให้โอกาส เธอขอโทษฉัน ป่วยก็ไปหาหมออย่าออกมาสะบัด เธอก็รู้อยู่ว่าหัวใจฉันไม่ค่อยดี ถ้าบาดเจ็บขึ้นมาแม่เธอจะไม่มีผู้สนับสนุนแล้วนะ เธอจ่ายเงินเดือนให้แม่ฉันก็สมควรแล้ว แม่ฉันทำงานหนักดูแลเธอมาหลายปี ไม่มีแม่ฉันเธอตายไปนานแล้ว พอแล้วเธอก็อย่าแสดงละครแล้ว ฉันก็ไม่ถือสาเธอคืนนี้ปาร์ตี้ เธออยากมาก็มาแต่อย่าลืมต้องห้องส่วนตัวด้วยอ้อแล้ว ฉันได้ยินมาว่าราชวังมีเซตแพงสุด ไม่งั้นก็ต้องให้ฉันหน่อยสิ เธอบ้าหรือฉันบ้าเธออยากใช้ชื่อฉันไปราชวัง จองที่เล่นแล้วให้ฉันจ่ายเงิน5ฉันรู้แล้ว พูดไปพูดมาคุณต้องนี่ไม่มีเงิน จ่ายเลี้ยงเพื่อนใช่ไหม ซูมิเลียนเธออย่าไม่รู้จักบุญคุณ นี่คือโอกาสที่ฉันให้เธอขอโทษฉัน งั้นก็เก็บความหวังดีของเธอไว้ให้คนรักในใจเธอ ฉันไม่ต้องการ ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอแกล้งท แม้ว่าคุณต้องจะหลงตัวเองโง่เขลาไร้ยางอายไปหน่อย แต่โชคดีที่ฉันมีมารยาทฉันกลับมาก็คือ มาแจ้งให้รู้ไว้แม้ว่าฉันจะไม่ใช้ความหวังดีของเธอแล้ว แต่ฉันก็ยังต้องขอบคุณเธอรวมถึงครอบครัวของเธอด้วย ทองสองเป็นอะไรไป ำไม่เปลี่ยนสถานที่กันหน่อยเหรอ ซูมิเลียนคนนี้มันเลวทรามจริงๆ ชัดเจนว่าไปจองห้องส่วนตัวไว้แล้วแต่กลับไม่ยอมรับ ซูมิเลียนถึงแม้ช่วงนี้เธอมักจะทำให้ฉันโกรธ แต่เห็นเธอพยายามเอาใจฉันขนาดนี้ ฉันจะไม่จับผิดเธอแล้ว ทุกคนคืนนี้เล่นกันที่ห้องทวงชาวฉันเป็นคนจ่ายเอง ห้อง VIP นี่ฉันได้ยินมาว่าเป็นห้องที่ดีที่สุดในห้องเช้า ค่าห้องอย่างเดียวก็หลักแสนแล้วอย่าตื่นเต้นไปเลย เธอไม่ได้ยินหรือทองชาวบอกว่าจะจ่ายเองคืนนี้ ใช่แล้วทองชาวรวยขนาดนี้หลักแสนแค่นี้ เขาไม่ใส่ใจแน่นอน สามารถจองห้องแพงที่สุดในห้องเช้าได้ ทองสองแน่นอนต้องเป็น ลูกชายคนโตของกลุ่มเจียเชงซูเรียนคนเลวนั่นแหละที่ทำให้แย่ วันนี้เกือบโดนหลอกไปแล้ว นี่ล้วนเป็นเพื่อนสนิทที่เล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก พวกเขามีเครือข่ายและทรัพยากรในทุกวงการในฮูเชงมีปัญหาตอนไหนก็หาพวกเขาได้เลย ก่อนหน้านี้เวลาไปเที่ยวกับทองซอง ไม่ฉันเป็นคนจ่ายก็ฉันเป็นคนจ่าย ลองดูชิงชาวไว้หน่อยสิ อ้าวคนกับคนนี้ทำให้โกรธจริงๆซูเมียนะ ก่อนหน้านี้เธอคงถูกน้ำมันหมูปิดบังหัวใจจริง เป็นอะไรไปหัวใจไม่สบายเหรอ พระเจ้านี่เป็นครั้งแรกที่ฉันมาที่นี่สนุกขนาดนี้ ต้องขอบคุณทองชาวนะแต่พูดถึงแล้วซูมิเยนแซงทำได้จริงๆ ถึงขั้นบอกเองว่าจะไม่มา ทองสองมิเยนไม่มาจริงๆเหรอ ให้ฉันโทรหาเธอหน่อยดีกว่า ฉันชวนทุกคนออกมาเล่นเธอไม่มีเหตุผลไม่มาช่วย สบายใจได้เธออยู่ในห้องรอตั้งนานแล้ว ไป ลูกสาวคนใช้ก็เกิดมาเพื่อรับใช้คนจริงๆ ยังคิดจะมาแย่งทองชาวกับเมงฮอนอีก ฝันไปเธอคงตอนนี้
รออยู่ในห้องจนเป็นราไปแล้วมั้ง ซุงเยียน เป็นอะไรหัวใจไม่สบายเหรอ ไม่มีอะไรฉันแค่ ต้องกินกี่เม็ด เธอได้ยามาหัวใจฉันมาจากไหน จำได้ว่าฟังคุณแม่เล่าตอนอยู่ต่างประเทศว่าหัวใจเธอไม่ค่อยดี เลยกลับประเทศแล้วซื้อติดตัวมาบ้าง ซุงเยียนเธอหน้าอายจริง คนนั้นใครหลอกขนาดนี้ ๆ เขาซุงเยียนหาโชว์บ่อยมา มิวเย็น ฉันรู้ว่าทองสองไม่ชอบคุณ และปฏิเสธคุณตลอดแต่คุณก็ไม่ควร ยอมตกต่ำขนาดนี้ ฉันไร้ยังอายฉันยอมตกต่ำขอให้พวกคุณพูด ให้สุภาพหน่อยไม่งั้น ฉันจะฟ้องพวกคุณหมิ่นประมาท คุณก็แค่สุนัขที่บ้านของหนุ่มตรงเลี้ยงไว้ จะมาหอนใส่เจ้านายได้ยังไงห้องนี้ชัดๆว่าเป็นที่คุณ จองให้หนุ่มตรงยังไม่ได้มาเลยคุณไม่รู้สึกอายบ้างหรือที่ต้องเปิดเล่าและเรียกจบไว้ ฉันจองห้องให้ทองซ้องตอนไหน มิวเย็นฉันรู้ตั้งแต่ในบริษัทคุณก็ไม่ชอบฉัน และมักจะเข้ากับคนอื่นไม่ได้ แต่วันนี้เรามาที่นี่เพื่อฉลองให้ทองสอง คุณอย่ามาสร้างความวุ่นวายได้ไหม คนดีทั้งหมดคุณทำคนร้ายทั้งหมดฉันเป็นจงเมงฮอน คุณนี่เก่งจริง ๆ เรื่องศิลปะการพูด แต่วันนี้คุณพูดแบบนี้แล้ว ฉันก็ให้เกียรติคุณบ้างฉันจะรับบทคนร้าย จนถึงที่สุดเลยดีไหม ซุงเยียนคุณกล้าทำร้ายเหม่งฮอน ฉันจะทำให้คุณสวย คุณทำอะไรอย่ามายุ่งเรื่องคนอื่น ทองสอง คุณไม่เป็นไรนะ คุณตบคนอื่นง่ายๆได้ยังไง คุณก็อยากลองเหรอ คุณเลือดออก คุณเป็นห่วงฉัน มาฉันพาคุณไปพันแผล อะไรตบคนแล้วจะหนีไปเหรอ ทองซองเริ่มก่อนเขาถูกตก นั่นก็สมน้ำหน้า ทุกคนฟังนะตอนนี้ถ้ากล้าทำกับเจ้านาย ไม่เคารพขนาดนี้ซุมเย็นคุณทำแบบนี้ได้ยังไง ทุกคนในบริษัทรู้ดีหนุ่มตรงกับเมงฮอนรักกัน เพียงเพราะทองสองเพื่อเมงฮอน ไม่สนคุณถึงทำร้าย คนที่เมงฮอนชอบน่าเห็นใจเมงฮอนที่ตลอดมา มองคุณเป็นเพื่อน เธอไม่ใช่เพื่อนฉัน ซุมเย็นคุณเกินไปแล้ว ฉันจะช่วยเมงฮอนสอนคุณให้ดี ถึงแม้ว่าคุณจะอยากใช้โอกาสนี้ประจบสพจงเมงฮอน ก็ต้องดูหน่อยว่าคนที่อยู่ตรงหน้าคุณจะกล้าแย่หรือเปล่า ไป เฮ้ยยืนหยุด ซุงเยียนเรามาถึงที่นี่แล้วนะ ที่เราไว้คนเดียวแล้วตัวเองก็ไปคุณไม่คิดว่าคุณ มันเกินไปเหรอ คุณเป็นบ้าประชันกับเพื่อนฉันกำลังเล่นกันสนุกอยู่ดีๆ คุณก็พาคนมาเป็นกองโจร บุกเข้ามาก่อเรื่องก็พอแล้วยังไง คุณยังอยากจะกักขังหน่วงเหนี่ยวด้วยผิดกฎหมายอีกเหรอ คุณจองห้องพิเศษ ให้เราฉลองกันไม่ใช่เหรอ ฉันว่าคุณไม่ใช่แค่สมอง มีปัญหาคุณนี่สมองเป็นโพรงเลย ฉันจะไปจองห้องพิเศษให้คุณทำไม ฉันจะไปฉลองให้คุณทำไม หรือว่าเพียงเพราะแม่คุณเป็นคนใช้ในบ้านฉัน เฮ้ยพอแล้วนะหยุด พูดจะไร้สาระพูดเรื่องไม่เป็นเรื่อง ถ้าคุณไม่รู้กาลเทศะพาโมเดลชายคนนี้มาทำให้ฉันอับอายขายหน้าก็คงไม่มีเรื่องราวต่อมาทั้งหมดนี้หรอก สรุปแล้วก็คือคุณไม่รู้จักโตนั่นแหละ เอาล่ะวันนี้ฉันไม่คิดจะมาแค้นกับคุณหรอกตราบใดที่คุณยังอยู่ฉันไม่รังเกียจที่จะเล่นกับคุณและโมเดลชายของคุณด้วยกัน ไป เฮ้ยซุงเยียนถ้าคุณกล้าไปฉันกล้าจริงๆนะที่จะแจ้งความโมเดลชายของคุณทำร้ายร่างกายฉันแล้วฉันจะแจ้งความเขาต้องติดคุกแน่ๆแต่ว่านะตัวฉันคนนี้สามารถเจรจาได้ตราบใดที่คุณยังอยู่แล้วก็จ่ายบินพวกนี้ซะฉันก็ยอมเลิกกันได้ ทองซ้องคุณจะมาโกงฉันเหรอ ตัวฉันคนนี้นะโดยปกติแล้วถ้าคนอื่นให้เกียรติฉัน1 ศอกฉันก็จะคืนคนอื่น1ว่าคุณไม่ยอมกินเหล้าฉลองฉันก็ให้คุณกินเหล้าลงโทษแทน ต้องการให้ฉันบอกเบอร์โทรแจ้งความไหม ฉันจะแจ้งความจริงๆนะคุณคิดให้ดี ตามสบาย คุณอย่าได้เสียใจทีหลัง ไหนๆหนุ่มต้องมีอารมณ์สิงขนาดนี้ พวกเราก็ไม่ควรไปทำลายอารมณ์หรอก อีกอย่างการจ่ายบินก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร ใช้เงินไม่มากหรอกเราอยู่ต่อเถอะ ซุงเยียนพูดไปพูดมา คุณก็ยังปล่อยฉันไม่ลงนี่นา อยากหาข้ออ้างที่จะอยู่ติดกับฉัน ทองสอง คืนนี้กินให้เต็มที่เล่นให้เต็มที่ฉันเป็นคนจ่าย คุณหนูสุให้เหตุผลสักข้อได้ไหม มันไม่คุ้มที่จะยั่วยุคนแบบนี้ ค่าบริการที่นี่แพงมากแผลบนหัวเขาแค่นั้น ก็ไม่คุ้มค่ามากมายขนาดนั้นไหนๆเขาก็
ชอบข่มขู่คนฉันก็จะตอบโต้กลับไป คุณบอกฉัน คุณหนูใหญ่แห่งตระกูลสู่ฉลาดขนาดนี้ ฉันกล้าดียังไงจะหัวเราะ คุณนี่ห่วงใยฉัน แน่นอนสิเพราะฉันชอบ เพราะอะไร เพราะว่า โอ้แม่เจ้าเสียงเครื่องเสียงดีมากเลยไม่แปลกใจที่เป็นเซี่ยงไฮ้สถานบันเทิงที่ดีที่สุดต้องยกเครดิตให้คุณธงเซียว ไม่เหมือนกับบางคนใช้เงินที่คุณทงเสี่ยวให้ สั่งอะไรมาให้ตัวเองโมเดลชาย ก็แบบที่แค่จ่ายเงินก็มีคนมาคอย ดื่มร้องเพลงช้อปปิ้งให้ ฉันดูเหมือนเหรอ ตอนนี้ฉิงเสี่ยวไป เพิ่งกลับประเทศไม่นานคนพวกนี้ก็เลยยังไม่รู้ ผู้ชายที่พวกเขาคิดว่าเป็นโมเดลชาย ที่จริงแล้วควบคุมเส้นสายและทรัพยากรทั้งหมดในเซี่ยงไฮ้ มาเราขอชนแก้วให้ธงทรงกัน เฮ้ยอย่ามัวแต่นิ่งสิพวกเราสนุกกันขนาดนี้พาโมเดลชายของคุณมาด้วยเราดื่มกันสักแก้ว เพื่อนฉันเขาไม่ใช่โมเดลชาย ถูกจับได้แล้วยังไม่ยอมรับกล้าทำได้ยังไง ไม่กล้ายอมรับสินะแปลว่าคุณก็รู้ว่าเป็นเรื่องน่าอาย คุณโมเดลชายท่านนี้อย่ามาโทษพวกเรานะว่าไม่ได้เตือนนายจ้างเงินทองของคุณน่ะไม่ใช่คนรวยอะไรหรอก แม่ของเธอเป็นแค่คนรับใช้ในบ้านคุณธงเซียว ทุกคนช่วยพูดน้อยๆหน่อยมู่เหยียนแค่เพราะ ไม่ได้ถงส่งเลยต้องใช้เงิน จ้างคนมาคอยเธอก็น่าสงสารยากลำบาก สวีมู่เหยียนคุณธงเซียวเรียกคุณมาดื่ม นั่นคือให้เกียรติคุณกับโมเดลชายของคุณรีบมาสิ ขอบคุณคุณธงเซียวถ้าไม่มีคุณธงเซียวคุณจะได้นั่งตรงนี้ มีสิทธิ์หรือยังเรียกโมเดลชายเรียกแม่คนรับใช้ของคุณ มาคอยคุณน่าจะเหมาะกว่า55 เอามาลิ้นพวกเราสักแก้วแล้ว พูดคำโอยสักหน่อยไวน์ขวดนี้ยังไม่ได้เปิด ให้คุณแล้ว สวีมูเหยียนอย่ามองฉันด้วยสายตาแบบนั้น โมเดลชายนี่ก็มาเพื่อสร้างบรรยากาศหน่อย ฉันไม่เคยทำร้ายเขาไวน์ขวดนี้ค่าทิปธรรมดาของเขาหลายเท่า วายนั่นเป็นรุ่นพิเศษลิมิเต็ดแค่ขวดเดียว ก็หลายหมื่นแล้วมู่เหยียนด้วยสถานะของคุณ น่าจะไม่เคยเห็นไวน์แพงๆแบบนี้ แต่ฉันรับรองได้ไวน์ขวดนี้ของจริง ถึงแม้จะเอาไปแลกเงินคง ก็เท่ากับเงินเดือนแม่คุณหลายเดือน คุณท่องเสียใจกว้างจริงแต่ในความคิดฉัน ไม่จำเป็นต้องให้ไวน์แพงๆแบบนั้นกับพวกเขาแค่ไม่กี่ร้อยให้พวกเขาไปได้แล้ว ทองสอง เคยได้ยินประโยคที่ว่า ความสุขสุดขีดมักนำพาโศกนาฏกรรม ไหม ซูมิเยนเธอบ้าไปแล้ว คุณต้องผู้มีประสบการณ์คงรู้ดีว่าค่าใช้จ่ายที่นี่เป็นยังไง เธอพาคนพวกนี้มาเรียกอาหารเครื่องดื่มมากมาย ทั้งกินทั้งดื่ม เงินที่ใช้ไปนี้ซื้อชีวิตเธอได้สบาย หมายความว่าไง ๆ ฉันบอกไว้ว่าจะจ่ายให้เธอ แต่ว่าจำนวนเงินที่ฉันจ่ายมันต้องสัมพันธ์กับบาดแผลบนหัวเธอ ตอนนี้เห็นชัดแล้วค่าใช้จ่ายของเธอ เกินค่าหมอแล้ว เธอต้มฉันหรืออะไรเนี่ย ใช่ฉันต้มเธอจะทำไม ตอนนี้คุณต้องมี2 ทางเลือก ไม่ฉันก็แจ้งตำรวจฟ้องเธอกันโชคทรัพย์ ไม่ก็ยื่นหัวเธอมา ให้ฉันรดน้ำให้สะใจอีกทีถ้าฉันอารมณ์ดี เงินค่าอาหารนิดหน่อยฉันไม่หวงหรอก ลูกสาวคนใช้กล้ามาไม่ให้เกียรติคุณต้องอีก ฉันว่าเธออยากตายแล้วแหละคุณต้อง ไม่ต้องสงสารคนแบบนี้ให้มันไปซะ คุณจะไล่ฉันไปจริงๆเหรอถ้าฉันไปแล้ว ผลเสียต่อคุณจะร้ายแรงนะ ซูมิเยนเธอคิดว่าเธอเป็นใครคุณต้องจะสนใจว่าเธอจะไปหรืออยู่แล้วเธอกับแฟนของเธอ กล้าทำกับคุณต้องแบบนี้ถ้าฉันเป็นเธอก็รีบเก็บหางหนีไปซะไม่งั้น รอคุณต้องโกรธขึ้นมา ทั้งคู่ไม่มีใครรอดหรอกทองสองฉันว่ามิเยนเธอ ไม่อยากอยู่ที่นี่จริงๆ ปล่อยให้เธอกลับไปก่อนเธอ ถ้าเป็นอย่างนี้ดูเหมือนว่าฉันคนนี้ที่อยู่เกินจำเป็น ก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ต่อแล้วบาดแผลของคุณต้อง ดูก็ไม่เป็นอะไรและงั้นเราเอาเงินค่ารักษา ฝากไว้ที่เคาน์เตอร์ส่วนที่เหลือ ฉันก็ไม่เกี่ยวแล้ว ยังจะเงินค่ารักษาอีกคุณต้องผู้ยิ่งใหญ่จะขาดเงินนิดหน่อยนั้นเหรอซูมิเยนคุณต้องบอกแล้วนะ คืนนี้เขาจ่ายเองไม่ต้องมาแกล้งทำเป็นห่วงที่นี่ จะไปก็รีบไปซะคิดว่า คุณต้องจะมาห้ามเหรอ ไป เฮ้ซูมิเยนอย่าไป
ต้องเช้าถ้าคุณมีอะไรจะพูดอย่าขยับมือ ไม่งั้นพวกนินทาที่บริษัทสุนัขที่อาศัยอำนาจผู้อื่น ก็จะบอกว่าฉันมากวนคุณอีก ซูมิเลียนอย่างน้อยเราก็ รู้จักกันมานานหลายปีไม่ต้องโหดกันขนาดนี้เลย ฉันบอกว่าอาการบาดเจ็บของฉันจะไม่ไล่ตามมันโอเค คุณแค่ต้องจ่ายเงินที่ควรจ่ายให้ และนอกจากนี้คุณก็ไม่ขาดเงินแค่นี้หรอก ผมแค่ทำกับคุณอย่างที่คุณทำกับผมเท่านั้น เมื่อกี้คุณเองก็พยายามบังคับให้ผมอยู่ต่อไม่ใช่เหรอ โอ้ฉันเข้าใจแล้วตอนนี้เจ็บปวด ถึงจะรู้ว่ามันเจ็บแค่ไหน ซูมิเลียนหยุดเล่นได้แล้ว ฉันรู้แล้วคุณโกรธ ฉันคืนนี้เพราะฉันอยู่กับแมงฮอนตลอดใช่ไหมอย่างนี้ คืนนี้ฉันจะอยู่กับคุณตลอดตราบใดที่คุณหยุดเล่นได้ไหม ทายาทเพียงคนเดียวของกลุ่มเจียเชง ต้องชาวผู้โด่งดังกลับบอกว่าจะอยู่กับฉันคนเดียว รู้สึกเป็นเกียรติจริง ทองสอง ซูมิเลียนคุณก็แค่อยากได้ฉันเองไม่ใช่เหรอ เมื่อคุณชอบฉันขนาดนี้คุณก็คงไม่อยากให้ฉันอับอายหรือทำลายฉันหรอกใช่ไหม ๆ ตอนนั้นฉันตาบอดจริง ๆ สมองมีปัญหา ถึงได้ชอบติดตามคุณแต่ตอนนี้ ขอให้คุณลืมตาให้กว้างดูให้ชัดๆ หน้าตาคุณก็สู้ไม่ได้รูปร่างคุณก็ไม่มี ขายยาวๆของคนอื่นยังยาวกว่าชีวิตคุณอีก พูดตรงๆเลยตอนนี้คุณถอดหมดแล้วแค่สัมผัส ก็ไม่มีทางชอบคุณอยู่แล้ว แต่ว่า ดูที่ฉันเคยชอบคุณมาก่อน จะไว้ชีวิตคุณ ซูมิเลียนคุณนวลมาหลายรอบขนาดนี้ สุดท้ายก็ยังต้องให้ฉันปลอบอยู่ดีสรุปแล้ว คุณก็แค่สุนัขติดตามข้างกายฉัน แต่ถ้าคุณชอบดื่มก็เชิญต้องชาว ดื่มให้ฉันและเพื่อนของฉันคนละแก้วตราบใดที่ท่าทางของคุณ จริงใจพอฉันจะพิจารณาไว้ชีวิตคุณ ใช่ไหมชาวใบ คุณตัดสินใจเองก็ได้ ซูมิเลียนคุณให้ฉันดื่มให้คุณ และนายแบบของคุณนี่ไม่ทำให้ฉันอับอายเหรอ 3-2 โอเคฉันยอมฉันดื่ม เชิญเลย ยูเย็นโดยปกติทองสองกับคุณ ก็ดีนะทั้งขับรถไปรับไปส่ง ทั้งให้คนใช้ไปส่งข้าวที่บริษัทให้คุณ คุณจะบังคับเขาแบบนี้ได้ยังไง ตัวมิฮอนโปรดระวังคำพูดคุณพูดแบบนี้ ฉันจะฟ้องคุณหมิ่นประมาทได้นะต้องชาวนั้น เต็มใจดื่มให้เองฉันพูดถูกไหมต้องชาว พอใจแล้วไหม ยังมีอีกแก้วหนึ่ง ซูมิเย็นเธอนี่โหดร้ายจริงๆ นี่มันเกินไปเรื่อยๆเธอแค่เป็นคนใช้ของบ้านนายท็อป ลูกสาวคนใช้บ้านนายท็อปเธอกล้าทำกับนายท็อปแบบนี้ได้ยังไง ฉันแนะนำให้เธอปรับตัวให้ถูกกับฐานะตัวเองหน่อยเธอะอะก็แค่สุนัขข้างกายนายท็อปเท่านั้นเอง จริง ๆ แล้วฉันไม่อยากจะพูดให้ชัดเจนเท่าไหร่ ฉันไม่อยากยอมแพ้โอกาสได้มาทำงานเพราะคนที่คู่ควร เพราะแม่ฉันบอกเสมอว่าคนที่อยู่บนที่สูงย่อมไม่ได้ยินเสียงข้างล่างแต่ถ้าพวกเธอพูด มาขนาดนี้แล้วฉันก็ขอพูดให้ชัดบ้าง ที่จริงแล้วทองซองต่างหากที่เป็นพี่เลี้ยงของบ้านเรา พอใจแล้วไหมล่ะ นายท็อปดื่มเก่งจริง ๆ นะ แต่ว่านายท็อปเพิ่ง พูดเองว่าเหล้าต้องดื่มคำหวาน ก็ต้องพูด ดี ฉันขอให้เธอสมหวังทุกประการลมปราณไร้รอยต่อ ว่าไม่นึกเลยว่าทองซ้องของเรา เวลาพูดคำหวานนี่เพราะจริง เธอพอใจก็พอ ซูมิเลียนเธอจงใจออกแบบมาทำร้ายฉันแบบนี้ ก็เพราะไม่ได้ฉันนี่นาเก่าก่อนฉันยังคิดว่า เธอเป็นสุนัขที่เชื่อฟังเลยไว้มือ แต่ความอัปยศครั้งนี้ฉันจะตอบแทนคืน2 เท่า ทองสอง พอแล้วเล่นกันพอแล้วฉันส่งเธอกลับบ้าน ๆ โอเค บิวเย็น มีอะไร เพิ่งนึกขึ้นได้ยังไม่ได้บอกเธอว่าฝันดี
ฝันดี ไม่งั้นไปนอนบ้านฉันไหม พ่อแม่ฉันก็อยากเจอเธอพอดี อ้าว แม่ บอกแล้วไงดื่มเหล้ามากทำไม คุณหนู รีบมาดูทองซองหน่อยเขาบอกว่าออกไปเล่นกับเธอทำไมกลับมา เป็นแบบนี้ล่ะ เขาพูดอะไรก็เชื่อไปหมดพี่จางคำพูดคนเมา เธอควรฟังน้อยหน่อยจะดีกว่าแต่ว่า เธอต้องคอยดูเขาให้ดีอย่าให้เขาอาเจียน บนห้องนั่งเล่นบ้านฉันพื้นบ้านฉันแพงนะ ไม่ใช่แค่ลูกชายฉันพูดอย่างนี้ คนที่ส่งเขากลับมาก็ยืนยันได้ว่าเขากลายเป็นแบบนี้ เกี่ยวโดยตรงกับเธอ พี่จางอยากพูดอะไรก็พูดตรงๆฉันเหนื่อย ไม่มีเวลามาเสียเวลากับคุณที่นี่ คุณพูดแบบใจร้ายกับลูกชายฉันได้ยังไง ถ้าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ คุณนี่แหละคือฆาตกร คุณรู้ไหม แต่พูดถึงเรื่องนี้แล้วพวกเรา ไม่ว่าจะยังไงก็หลายปีแล้ว ฉันจะไม่ให้เรื่อง บานปลายขนาดนี้คุณก็รู้ดีลูกชายฉัน เขาทำงานที่ฝ่ายโครงการมาหลายปีแล้ว ด้วยความสามารถและพรสวรรค์ของลูกชายฉัน เขาสมควรเป็นผู้จัดการฝ่ายโครงการอย่างแน่นอน ไม่มีปัญหา ฉันพอจะฟังออกแล้วแม่บ้านจาง ที่แท้คุณอยากเลื่อนตำแหน่งให้ลูกชายคุณสินะ ตรงทรง นึกไม่ถึงจริงๆ คุณมีหน้ามีตาขนาดไหน แค่ดื่มกับฉันแก้วเดียวกล้าขอตำแหน่งเลย ฉันไม่สน ยังไงก็ตามกลุ่มเจียเฉิงเป็นธุรกิจของตระกูลสวี คุณหนูช่วยด้วยช่วยผ่อนผันให้หน่อยเถอะ ไม่อย่างนั้นถ้าลูกชายฉันเกิดอะไรขึ้น เพราะดื่มกับคุณ คุณจะต้องรับผิดชอบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณข่มขู่ฉัน ฉันไม่กล้าสักหน่อยคุณชอบลูกชายฉันขนาดนี้ คุณคงหวังให้เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็นคนเก่งคนดีใช่ไหม เพราะฉันชอบฉันเลยต้องถูกคุณบงการอย่างนั้นเหรอ เพราะฉันชอบคุณถึงทำกับฉันตามใจชอบได้เหรอ คุณตะคอกใส่แม่ฉันทำไม ก็เพราะคุณชอบฉันนี่นาพอแล้วอย่ามัวแต่พูด รีบพยักหน้าเห็น ด้วยซะฉันง่วงแล้วฉันจะนอนแล้ว ใช่รีบพยักหน้าเห็นด้วยเธอเรื่องดื่มนี่ ก็ให้มันผ่านไปไม่ต้องคิดมาก ตรงทรงจริงๆแล้ว ถ้าคุณอยากใส่ร้ายฉันคุณทำได้เต็มที่ มาคุยกับฉันเองไม่จำเป็นต้องลากแม่คุณ มาอายไปด้วยกัน หมายความว่าไง แม่บ้านจังคุณเป็นแม่บ้านของบ้านเรา ปกติไม่ทำตัวตามฐานะก็แล้วไปตอนนี้กล้านำ ลูกชายคุณมาขู่กันโชคเจ้านายดูท่า บ้านเล็กๆของตระกูลสวีคงรับคุณไม่ไหวแล้ว สวีมู่เหยียนอย่าได้ไม่รู้ดี แม่ฉันดูแลคุณมาหลายปีแม้ไม่มีผลงานก็มีน้ำพักน้ำแรง ไอ้ขี้แพ้ถ้าไม่มีแม่ฉัน คุณดูแลตัวเองไม่ได้เลย ใช่แล้ว เธอ ฉันไม่ปฏิเสธทั้งหมดที่คุณเพิ่งพูด แต่ฉันไม่เป็นไรฉันจะจ้างแม่บ้านใหม่ ก็พอแล้ว เฮ้ยแม่ รีบไปเลยรีบไปเลย ลูกชายนี่มันเรื่องอะไรกันแน่ ซูมิเยนคนนี้ไม่ใช่เชื่อฟังคุณทุกอย่างหรอ ไม่กล้าเลยสักนิดที่จะทำให้คุณไม่พอใจทุกอย่างของเราตอนนี้ ล้วนแต่ครอบครัวซูมอบให้ท่าออกจากครอบครัวซูคุณบอกดูสิ จะไปใช้ชีวิตดีๆที่ไหนกันไปตอนนี้เราไปขอโทษซูมิเยนกันเลย แม่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ถูกไล่ออกจากกลุ่มจีอาชันนั่นก็แสดงว่าซุมิเยนในใจยังมีผมอยู่ นี่ก็แค่กำลังโมโหผมอยู่เท่านั้นแหละ ผู้จัดการฝ่ายโครงการกำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งผมต้องได้ตำแหน่งนี้ ให้ได้พอถึงเวลานั้นซุมิเยนต้องยอมซิโรรับต่อผมอีกครั้งแน่นอน ผมจะให้เธอคุกเข่าขอผมย้ายกลับไปอยู่ด้วย บริษัทตัดสินใจแล้วฉันจะได้เลื่อนตำแหน่งออกจากฝ่ายโครงการ ดีท่องซองที่จริงฉันชื่นชมคุณมาตลอดพอฉันไปตำแหน่งของฉันก็จะว่างลงพอดีตอนนี้เรามีโครงการใหม่อยู่ในมือถ้าคุณทำโครงการนี้สำเร็จฉันจะไปเสนอชื่อคุณต่อผู้บริหารระดับสูงของบริษัทด้วยตัวเองให้เป็นผู้จัดการโครงการคนใหม่ไม่ต้องห่วงฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนดี
ซูมิเย็นคุณก็ไม่คิดใช่ไหมล่ะว่าโอกาสของฉันจะมาถึงเร็วขนาดนี้คราวนี้ฉันจะให้คุณดูว่าไม่มีคุณความช่วยเหลือของซูมิเย็นฉันก็สามารถประสบความสำเร็จได้ แค่ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายโครงการหน้าแม้ว่าทองเช้าจะได้เป็น ก็ยังถือว่าทำงานต่ำกว่าความสามารถอยู่คุณไม่เข้าใจหรอกบริษัทหน้าก็แค่หาข้ออ้อมค้อมเพื่อเลื่อนตำแหน่งให้ทองเช้า ท้องเช้าน่าเป็นนักเรียนเกียรตินิยมจากกีไวเดียชูทีเอตำแหน่งผู้จัดการโครงการหลับแต่ทำยังได้เลย ทองสองยินดีด้วยนะ ไม่ต้องห่วงพอฉันได้เป็นผู้จัดการฝ่ายโครงการ ฉันจะดูแลคุณให้ดีแน่นอน เอาล่ะทุกคนเตรียมตัวกันหน่อย เราจะไปประชุมที่ห้องประชุมซูมิเยนโครงการนี้คุณไม่ต้องมายุ่งแล้ว ไม่คิดเลยว่ากรรมของบางคนจะตามทันเร็วขนาดนี้ ใครให้คนที่ไม่รู้จักคุณเมื่อคืนฉันหยิ่งมากจนกล้าให้ตรงชาวปิ้งขนมปังยูเย็นคุณก็ได้ยินแล้วโครงการคราวนี้สำหรับทองซองสำคัญมาก ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากพาคุณไปแต่ว่าระดับของคุณ มันต่ำไปหน่อยจริงๆคุณว่าพวกเราทุกคนเป็นเพื่อนร่วมงานกัน ปกติช่วยคุณบ้างก็ไม่เป็นไรคราวนี้ คุณอย่าไปช่วยแบบยิ่งเพิ่มความยุ่งเหยิงเลย ช่วยทำความเข้าใจหน่อยตอนนี้เขายังไม่ได้เป็น หัวหน้าแผนกโครงการและฉันเป็นหนึ่งในทีมโครงการ ฉันมีสิทธิ์เข้าร่วมทุกโครงการของบริษัท ซูมิเยนเพียงเพราะฉันไม่ชอบคุณ เมื่อคืนตอนฉันเมาคุณก็เอาแต่เดิมเล่าให้ทำให้ฉันเสียหน้าตอนนี้ฉันไม่เพียงแต่คิดว่าคุณมีปัญหาเรื่องความสามารถ ฉันยังคิดว่าคุณมีปัญหาเรื่องนิสัยโครงการของฉัน ไม่อนุญาตให้คนแบบคุณมาสร้างความวุ่นวาย อ๋อถึงได้รู้ว่าเมื่อคืนคุณทงเมา คนต่ำสามที่ฉวยโอกาสตอนคนอ่อนแอไม่รู้สึกอายเลย คุณทงพูดถูก พวกเราไม่ยอมทำงานกับคนแบบนี้แน่นอนซูมิเยนพูดตรงๆเลยนะคุณนี่ หญิงใจร้ายเหมือนงูเห่าเอามาเทียบกับไม่ค่อนอ่อนโยนน่ารักของฉันได้ยังไง ต่อให้ฉันตาบอด ฉันก็ไม่มีวันชอบคุณหรอก ลูกสาวคนใช้ยังอยากจะมาเทียบกับ คนรักของคุณทงอีกเหรอคางคกอยากกินเนื้อหงส์อีกเหมือนฝันไปเลย พ่อแล้ว คุณก็ได้ยินที่ทุกคนพูดแล้ว ฉันแนะนำคุณนะ อย่ามาทำให้พวกเรารำคาญกลับไปที่ตำแหน่งของคุณ นั่นให้ดีๆละกันโอเคไหม ฉันนึกว่าคุณแค่ห่วยไม่คิดว่า คุณยังโง่ได้ขนาดนี้คุณใช้ตำแหน่งส่วนตัวแก้แค้นแบบนี้ ฉันจะไปร้องเรียนคุณที่บริษัทนะ โครงการนี้เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของบริษัท ต่อให้คุณไปถึงคณะกรรมการก็ไม่มีใครช่วยคุณได้ เพราะระดับความสามารถคุณทุกคนเห็นกันอยู่แล้วใช่ไหมซูมิเยนจินเชงถึงจะเป็นของตระกูลสู้แต่คณะกรรมการ ก็ยังมีผู้ถือหุ้นคนอื่นๆ พวกเขาจะไม่ยอมทิ้งผลประโยชน์บริษัทเพื่อคุณหรอก ทองซอง คุณคิดจริงๆหรือว่าแค่มีใบปริญญาจากชิงเป่ยใบนี้ คุณก็สามารถอยู่เหนือคนอื่นมองลงมาดูทุกคนได้แล้ว คุณพูดผิด ฉันกับเหม่งฮอนไม่เพียงแต่มีใบปริญญาชิงเปยแต่ยังเป็นนักเรียนเก่งชิงเปยไม่เหมือนคุณ ที่เป็นแค่ขยะที่รอวันตายแต่หาลูกค้าเท่านั้น โอย ฟ้าครึ้มก็ต้องมีฝนคนหญิงก็ต้องมีภัย ทองซองแบบนี้คุณจะโดนฟ้าผ่าได้นะ ฟังดูเหมือนคุณไม่ยอมรับเลย งั้นโครงการนี้ให้ทำแยกกันพวกเราส่งขึ้นไปพร้อมกัน ให้ผู้บริหารระดับสูงดูว่าผู้บริหารจะเลือกรับแผนของใครกล้าไหม คุณทงให้สุวิเยนทำโครงการคนเดียวเลยทำไมเขาถึงอ่อนโยนและรวยขนาดนี้คุณทง คุณชมเธอเกินไปแล้ว ถ้าเธอมีฝีมือจริงๆ ยังต้องเป็นที่โหลทุกวันอีกเหรอมิวเย็นคุณอย่าฝืนเลยต่อให้คุณทำไม่ได้ก็เป็นเรื่องปกติของคนนะ เธอน่าอย่าเสียเวลาดีกว่า เอาล่ะไปประชุมกันเถอะ ถ้าทองซองอยากแข่ง ฉันก็ยอมเล่นด้วยสักครั้งเหมือนพาสุนัขเดินเล่น เธอว่าสุวิเยนจะทำจริงๆหรอทำแผนโครงการคนเดียว ถ้าเป็นเมงฮอนฉันยังเชื่อแต่เธอน่ะฝันไปเธอ อย่าพูดถึงมิเยนแบบนั้น แม้ความสามารถของมิเยนจะต่ำไปหน่อย แต่ฉันว่าเธอรู้ตัวดี คงไม่กล้าแข่งกับทงซงแน่ซูมิเยนเธอทำจริงๆเลยเหรอทำแผนโครงการคนเดียวซูมิเยนเธอจะแข่งกับทงซงจริงๆเหรอ ไม่ต้องตื่นตระหนกหรอกถ้าเธออยากพนัน ก็เล่นด้วยสักหน่อยซูมิเยนถ้าเธออยากตายฉันจะทำให้สมใจ เธอมาทำไม
แม้เรามีสัญญาแต่งงานแต่ฉันคิดว่า ควรถามความเห็นเธอก่อน ถ้าเธอไม่ยอม หายากนะที่ได้เห็นเธอจริงจังแบบนี้ ฉันต้องมาสนับสนุนสิ กับเธอฉันจริงจังเสมอ ซูมิเย็นไปคบกับนายแบบชายยูเย็นเธอบ้าไปแล้วเหรอทำไมถึงไปเสื่อมกับนายแบบชายได้ มีอะไรแปลกซูมิวเอเอนนาตามธงทรงโดนปฏิเสธจนท้อใจเลยต้องเลือก จับคู่กับนายแบบชาย ลูกสาวคนใช้ยังคิดจะคบกับธงทรงของเราทั้งรวยทั้งมีอำนาจ ไม่มีทางสนใจขยะอย่างเธอ ซูมิวเย็นฉันเคยคิดว่าเธอแค่โง่แต่ตอนนี้เธอไม่ใช่แค่โง่ยังสกปรกด้วย การเป็นผู้จัดการแผนกโครงการเป็นแค่ขั้นแรก ฉันจะก้าวขึ้นไปเรื่อยๆพอเข้าคณะกรรมการ แม้เธอจะเป็นลูกสาวตระกูลซูก็ไม่กล้าอดดีต่อหน้าฉัน พามาที่นี่ทำไม ยูเย็น แม่ สวัสดีครับ วันเกิดเธอแม่ตั้งใจจะกลับมาแต่ บริษัทแม่มีเรื่องด่วนยูเย็น เธอไม่โกรธได้ใช่ไหม แม่ฉันรู้ว่าแม่ยุ่งเพื่อรักษาสิ่งที่พ่อ สร้างกลุ่มเจเชงไว้ฉันไม่โกรธ ฉันน่ะสิถึงตอนนี้ยังช่วยแม่ไม่ได้ เห็นได้ชัดเลยว่าอยู่กับเสี่ยไปแล้วรู้เรื่องขึ้น แต่ก่อนได้ยินเสี่ยไปบอกว่าคุณยอมรับเขา ฉันยังไม่เชื่อเลยใครจะไปคิดว่าจริงๆด้วย ครั้งหนึ่งเพื่อถงทรงผู้ชายขยะนั่น ฉันไม่เพียงพลาดฉินเสี่ยวไป ยังทะเลาะกับแม่เสียงดังอีกตอนนี้คิดดูแล้ว ตอนนั้นเป็นคนเลวจริง ๆ แม่เรื่องของฉัน คุณไม่ต้องกังวลหรอก ฉันไล่ถงทรงกับแม่เขาออกจากบ้านแล้ว คุณจัดการเรื่องตัวเองได้แม่ดีใจมาก รออีกไม่กี่เดือนนะถึงตอนนั้นแม่จะจัดการเรื่องบริษัทแม่ให้เสร็จ แล้วกลับมาอยู่กับคุณดีไหม ชาติที่แล้วกลายลัวฉันโดนถงทรงหลอก เลยรีบกลับมาภายใน3 เดือน เพื่อมาอยู่ข้างๆฉันผลคือเครื่องบินตก แม่ฉันโตแล้วฉันจัดการเองได้ เรื่องในประเทศคุณอยู่ต่างประเทศสบายใจ ยุ่งกับเรื่องตัวเองเถอะไว้ใจฉันจะต้องเป็นประธานกรรมการบริษัทจีนในประเทศ ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน มู่เหยียนที่จริงแล้วสิ่งที่แม่ต้องการ ไม่ใช่การโด่งดังของคุณสิ่งที่แม่ต้องการ คือความปลอดภัยและสุขภาพของคุณเสมอมา แม่มีคุณดีจัง ให้คุณดูตลกแล้ว มู่เหยียนถ้าจะใช้คำเดียว มาอธิบายหลักก็คำนั้นเรียกว่าการอยู่เคียงข้าง วันนี้ฉันพนันกับถงทรงทำแผนโครงการคุณคิดว่าฉันจะชนะไหม เท่าที่ฉันรู้มา คณะกรรมการบริษัทเจียงไม่เคยเชื่อใจคุณ ตอนนั้นบวชกันทั้งหมดปฏิเสธคุณแม่ รับมือบริษัทเจียงในประเทศนั้นคุณถึงเลือก ปิดบังตัวตนเข้าบริษัทเพื่อพิสูจน์ให้พวกเขาเห็น ว่าคุณทำได้แต่เท่าที่ฉันรู้มา ตั้งแต่คุณเข้าบริษัทมาไม่เคยทำได้ ผลงานได้เลย คุณคิดว่าการพนันครั้งนี้ฉันไม่รู้จักตัวเอง ถ้าคนที่ไม่รู้จักคุณดีล่ะก็คงคิดว่าคุณ ฟักไข่กับหินแต่ฉันน่าจำได้ชัดเจน ตอนอยู่ต่างประเทศฉันแย่แค่ไหนเพราะคุณ ให้ฉันคิดดูตอนประถมจบเกรด A ทั้งหมด มัธยมเริ่มเรียนภาษา8 ประเทศตอนมัธยมปลาย ได้ทุนไปมหาวิทยาลัยอันดับ1ของโลก ฉันเป็นรอง1มาอย่างมั่นคง ถูกฉันเปรียบเทียบแบบนี้คุณไม่โกรธเหรอ แน่นอนไม่โกรธ สู้ไม่ได้เป็นปัญหาของฉันเอง มู่เหยียนความเก่งควรได้รับการยอมรับคุณเก่งคู่ควรแก่การยอมรับจากทุกคน ที่จริงแล้วคนที่ชื่นชมคุณอย่างแท้จริง จะไม่ตำหนิความเก่งกาจของคุณเลย ทองซองครั้งหนึ่งฉันยอมถอย เพื่อไม่ทำลายความมั่นใจของคุณ เพื่อให้คุณดูสำเร็จแต่ตอนนี้จะไม่แล้ว ทองซองจากนี้ไป ฉันจะท้าชนกับคุณอย่างจริงจัง ถึงแม้ว่าฉันจะไม่คิดว่าจะได้รับ เอกสารโครงการถึง2 ชุด แต่เมื่อเป็นเช่นนี้ทั้งทองซองและซุนเหยียนต่างเป็นพนักงานในแผนกโครงการผันเพิ่งส่งเอกสารโครงการทั้ง2 ชุดนี้ ให้บริษัทลูกค้าดูไปแล้ว เป็นซูมิวเย็นไม่รู้จักประมาณตนเราก็ทำอะไรไม่ได้ เธอยืนกรานจะแข่งกับคุณต้องนับผู้จัดการจางเทียบกับซูมิวเย็นแล้วคุณต้องยอดเยี่ยมกว่าใช่ไหมคะ ภายใต้การนำของทองซองโครงการของคุณ ยังคงทำได้ละเอียดรอบคอบมาก ยูเย็นจริงๆแล้วแพ้ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะความสามารถของคุณ ก็สู้ทองสองไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่า
ความพยายามของคุณพวกเราก็เห็นกันทุกคน พยายามไปทำไมต่อหน้าความล้มเหลวมันไร้ค่า ยังไม่ได้ประกาศผลเลยใจร้อนอะไรนัก คุณไม่ได้ยินที่ผู้จัดการจางเพิ่งพูดหรือแผนของตอง ยอดเยี่ยมเหมือนเดิม ผลจะไม่ชัดเจนเหรอ แพ้ก็ต้องยอมรับคุณมันก็ขยะอยู่แล้ว ไม่เห็นมีอะไรน่าอายพวกเราหน้า เคยชินมานานแล้ว ไงไม่ยอมรับความล้มเหลวเหรอ ฉันล้มเหลว รับความพ่ายแพ้ไม่ได้ก็พูดมาเลยฉันก็ยอมให้คุณ ไม่ต้องถือว่าทำการพนันกับฉันก็ได้ยังไงระดับคุณ ก็ไม่คู่ควรเป็นคู่แข่งฉันอยู่แล้ว ทองซองคุณต้องถึงคุณจะใจร้อน อยากแสดงความสำเร็จและความหยิ่งโซของคุณออกมา ก็ควรรอให้ผู้จัดการจางประกาศผลสุดท้ายก่อนสิ ผู้จัดการจ้างฉันให้ทางลงเธอแล้ว เธอยืนกรานอยากได้ผลก็ตามใจ ได้โปรดให้ผู้จัดการจ้างประกาศผลสุดท้ายเถอะเรื่องที่ฉันตั้งใจจะส่งเอกสารโครงการ ทั้ง2 ชุดนี้ให้บริษัทลูกค้าดูก่อนรอให้รายละเอียด ค่อยให้พวกคุณไปอธิบายเองทีหลัง แต่ไม่คิดว่าบริษัทปาร์ตี้เห็นได้อย่างรวดเร็ว สัญญาโครงการของเราตัดสินใจร่วมมือแล้ว ต้องยอดเยี่ยมจริงบางคนหน้า ไล่ตามไปทั้งชีวิตก็ไม่หวังจะทัน บริษัทลูกค้าครั้งนี้เลือก โครงการแผนงานของซื่อมู่หยาน ไม่นึกเลยว่าโครงการแผนงานที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ จะสำเร็จโดยคุณคนเดียวซื่อมู่หยาน ก่อนหน้านี้ฉันประเมินคุณต่ำไปคุณต้อง พยายามต่อไปนะ ผู้จัดการจางฉันจะพยายามต่อไปครับ ทงทรงแพ้แค่ครั้งเดียวเอง ไม่ได้หมายความว่าอะไร แค่ให้ฉันเหยียบถงเสี่ยว ย่ำยีอย่างหนักเท่านั้น และทำให้ถงเสี่ยว นั่งตำแหน่งผู้จัดการโครงการไม่ได้แค่นั้นเอง ซื่อมู่หยานคุณช่างโหดร้ายจริงๆ คุณต้องมาขวางทางฉัน โหแพ้ครั้งเดียวก็ด่าแล้วเหรอ อย่าเพิ่งร้อนใจนี่เพิ่งเริ่มต้นเอง ดีใจอะไรแค่โชคเข้าข้างครั้งเดียวเอง ใช่เลยใครจะรู้ว่าเธอทำอะไร เพื่อให้โครงการนี้ผ่านไปที่บริษัทลูกค้าทำเรื่องไม่ดีอะไรไว้เพราะว่า คนที่แม้แต่กับในแบบชายยังคุยกันได้ มีอะไรทำไม่ได้บ้างทงทรง แม้ว่าคำพูดของพวกเขาไม่ดีแต่มู่หยานทำโครงการแผนงานที่ลูกค้าพอใจ ออกมาได้กระทันหันจริง ๆ ก็ดูแปลก แม้ว่าซื่อมู่หยานจะไม่ไปประจบลูกค้าจริงๆ แต่เธอเป็น ลูกสาวใหญ่ของกลุ่มเจียเฉิงใครจะรู้ว่าเธอใช้ความสัมพันธ์อะไรหรือเปล่า ซื่อมู่หยานแน่นอนว่ามีการเล่นลับหลัง เราไม่ยอมให้ความพยายามหลายวันของเรา เสียเปล่าเรื่องนี้ยังไม่จบไปหาผู้บริหารกัน พวกคุณบอกว่าใช้วิธีไม่สุจริต เพื่อให้ลูกค้ายอมรับ ๆ กลุ่มเจียเฉิงให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ในวงการ ถ้าเรื่องนี้แพร่ออกไปไม่เพียงแต่บริษัทอื่น ในวงการจะผิดหวังกับเจียเฉิงแม้แต่พนักงานในกลุ่ม ก็จะไม่ยอมรับ ท่านกรรมการทุกท่านคงไม่ต้องการให้คนร้ายแบบนี้ ใช้วิธีต่ำชาไต่เต้าขึ้นมานั่งตำแหน่ง ที่ไม่ควรนั่งใช่ไหม ให้ซื่อมู่หยานจากฝ่ายโครงการ มาที่ห้องประชุมกรรมการทันที เราเพิ่งได้รับแจ้งว่าโครงการแผนงานครั้งนี้ของคุณ มีปัญหา เป็นโครงการของฉันมีปัญหา หรือบางคนอิจฉาฉัน จากผลงานของคุณในบริษัท คุณไม่น่าจะมีศักยภาพทำโครงการแผนงานเสร็จเองในเวลาสั้นๆ และยังได้รับการยอมรับจากลูกค้าได้ ผมรู้ว่าบอร์ดสนใจอะไรพูดมาเลย ซูวิเยนเธอฝ่าฝืนกฎของบริษัท สมควรโดนไล่ออก คนแบบเธอไม่สมค่าอยู่ร่วมงานกับเรา คุณนี่มีหลักฐานชัดเจนจะไล่ผมออกได้ยังไงไหนจ้ะ ผมว่าคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไล่ผมออกด้วยซ้ำ ซูวิเยนเธอบ้าเหรอ บอร์ดไม่มีสิทธิ์ไล่เธอออกทงซ่าอยู่นี่แล้ว จะไล่เธอออกก็แค่พูดคำเดียวเอง ถ้าเธอต้องการหลักฐานเรามาแข่งกันอีกครั้งแค่เธอกับผม เธอจะแข่งกับผมคนเดียวแน่ใจนะ ขอแค่ต่อหน้าบอร์ด พิสูจน์ว่าซูมิเยนใช้วิธีอื่น ถึงบอร์ดจะไล่ซูมิเยนไม่ได้ ผมก็มีสิทธิ์เป็นผู้จัดการฝ่ายโครงการ ถ้าเธอแพ้ก็พิสูจน์ว่าโปรเจกต์ก่อนหน้าเธอโกง ทำไมไม่กล้าแข่งล่ะ ไม่ใช่ไม่กล้าแต่เธอไม่คู่ควร เธอ มิวเยนเธอทำอย่างนี้ต่อหน้าบอร์ดไม่ได้ ตามอำเภอใจแบบนี้ไหนจะทองสองยอมแข่งกับเธอ
ก็เพื่อช่วยเธอพิสูจน์ว่า เธอไม่ได้โกงท่าเธอไม่ได้โกงจริงๆก่อนหน้าจะไม่คัดค้านนะ ผมโกงหรือเปล่ายังต้องมาพิสูจน์ตัวเองอีกหรอ งั้นตามกันกันนี้ตอนนี้ผมบอกว่าเธอ ร่างกายเน่าเปื่อยเป็นหนองเธอก็ต้องถอดเสื้อผ้า พิสูจน์ความบริสุทธิ์นะ ซูมิเย็นไปมีตั้งกะชัดเจนแบบนี้ได้ยังไง เธอเปลี่ยนประเด็นอยู่บอร์ดยังนั่งอยู่ตรงนี้ปล่อยให้เธออาละวาดได้ยังไง ซูมิเย็นพวกเราอยากเห็นกับตาจริงๆ ว่าความสามารถเธอเป็นยังไงผมว่า เธอคงเข้าใจที่พวกเราหมายถึง ความสามารถผมต้องพิสูจน์ให้เธอดูทำไม เธอมีสิทธิ์อะไรยืนอยู่เหนือผมข่มขู่ แค่สงสัยผมก็ตีความไปในทางร้าย ยุยงส่อเสียดผมว่า ท่านบอร์ดน่าจะเข้าใจที่ผมหมายถึงนะ มิวเย็น ผมรู้ว่าความสามารถเธอกับทองซอง ต่างกันลิบลับเธอกลัวพวกเราเข้าใจได้ไม่งั้น เดี๋ยวผมช่วยเธอพูดกับทองซอง ให้เขาไว้มือเธอหน่อยอย่างนี้ เธอต้องไม่แพ้จนดูแย่เกินไป จงเมงฮอนเธอฉกฉวยโอกาส สร้างเรื่องวุ่นวายชำนาญจริง ๆ ถ้าแข่งเรื่องเสแสร้งผมสู้เธอไม่ได้แน่ๆ แต่ถ้าจะแข่งวางแผนโครงการคุณไม่ต้องห่วงแทนฉันหรอก หรือพูดอีกอย่างก็คือคุณสองคนรวมกันมาแข่งกับฉันเลยก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่คุณสองคนเก่งที่สุดก็คือการรวมพลังสองคนนั่นแหละ ส่วนฉันนี่แกะตัวเดียวก็เลี้ยง สองตัวก็ไล่ไม่ต่างกันหรอก ซูมิเย็นคุณบ้าไปแล้วเหรอ มิวเย็นเราไม่ควรมาข่มเหงคุณแบบนี้ ถ้าคุณไม่อยากข่มเหงฉันละก็หลังจากที่ฉันชนะแล้ว ก็จงจำไว้ว่าต้องเรียกฉันว่าผู้จัดการซูอย่างเคารพ จริงๆแล้วการแข่งขันวางแผนโครงการครั้งนี้ เป็นตัวตัดสินว่าทองซ้องจะได้ดำรงตำแหน่ง ผู้จัดการฝ่ายโครงการหรือไม่แม้ว่าเขาจะแพ้ไปแล้ว แต่โชคดีที่ฉันใจกว้างฉันจะให้โอกาสคุณอีกครั้ง แต่ว่านะ ถ้าฉันชนะตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายโครงการ ก็ให้ฉันทำหน้าที่ชั่วคราวไปก่อน ซึ่งก็สมเหตุสมผลดี ฉันไม่เห็นด้วย ทองซองปกติคุณกับจงเมงฮอน ไม่เคยอวดว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะจากที่เชนเชอร์พิแคนเดอร์แล้วทำไมล่ะ เด็กเรียนเก่งสองคนนี้รวมกันแล้วกลับกลัวที่จะแข่งกับเด็กหางแถวอย่างฉันเหรอ มิวเย็นตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายโครงการไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ ฉันว่ากรรมการน่าจะไม่เห็นด้วย ให้คนที่ไม่มีวุฒิการศึกษาอย่างคุณมาเป็นรอง กรรมการสามารถเห็นด้วยได้ ทองซองว่าไงกล้าแข่งไหม ซูมิวเย็นไม่มีความสามารถอะไรเลย ฉันกับทองสองร่วมมือกัน เธอไม่มีทางชนะแน่ ซูมิเย็นคนไร้ความสามารถนี่อยากตายก็ตามใจ ฉันจะส่งเธอไปให้ถึงเลยเพื่อความยุติธรรม เราจะให้เลขาหาโครงการร่วมมือใหม่มา พวกคุณก็ทำการวางแผนโครงการตรงนี้ ต่อหน้าทุกคนเลย เดี๋ยวก่อนสิ่งที่เราพูดกันมา ตลอดคือกรณีที่มิวเย็นชนะ แต่ถ้ามิวเย็นแพ้ล่ะฉันยอมให้คุณจัดการเลย ทองเช้าน่าเป็นเสาหลักของฝ่ายโครงการเราอยู่แล้ว ตอนนี้มีเมงฮอนเข้ามาอีก สองคนนี้รวมกันแล้ว ไม่มีใครสู้ได้เลยซูมิวเย็นกล้าท้าทายทองเช้ากับเมงฮอน สองคนพร้อมกันขนาดนี้ นี่เรียกว่าไม่รู้จักประมาณตัวเลยคราวนี้คงไม่รู้หรอกว่าจะตายยังไง ซูมิวเย็นตอนนี้คุณกังวลมากเลยใช่ไหม รอให้ถึงเวลาตายเนี่ยนะสบายใจไม่ไหวหรอก กลิ่นอะไรเนี่ยคุณไม่ได้แปรงฟันตอนเช้าหรือเปล่า ปากเหม็นขนาดนี้ มิวเย็นยังไงก็เลิกเถอะนะ ถ้าตอนนี้คุณยอมรับกับกรรมการว่าคุณโกง ฉันทองทรงและเพื่อนร่วมงาน จะไม่ถือสาอะไรและให้อภัยคุณ โถเมืองหันความใจดีของคุณให้กับคนแบบนี้ ไม่มีประโยชน์หรอกเธอชอบทำเองรับเองดีกว่าเราคิด จะลงโทษเธอยังไงดี แต่แบบนี้ของเรา จะโหดร้ายกับมู่เหยียนเกินไปไหม เมืองฮั่นคุณสวยและดีจริงๆเลย เทียบกับบางคนแล้วแต่งกันราวฟ้ากับดิน อยากหวานกันก็ออกไปซะที่นี่คือห้องประชุม ไม่ใช่สวนหลังบ้านพวกคุณ ซูมู่เหยียนทองทรง และจวงเมืองฮั่นกับโครงการเสนอแผน เราดูจบแล้วเราไม่คิดว่าสองฉบับนี้ ของโครงการเสนอแผนจะต่างกันขนาดนี้ ฉันเคยพูดไว้นานแล้วว่า บางคนต้องเปรียบเทียบกับต้องชาวอย่างยิงพยองฮ่านี่เรียกว่าดื้อไม่รู้จักประมาณตัว ซูมู่เหยียนฉันบอกคุณแล้วใช่ไหม
กรรมการบริษัทให้ความสำคัญกับผลประโยชน์มากกว่าความโปรดปรานแม้ว่าคุณจะเป็นลูกสาวใหญ่ของบริษัทก็ทำไม่ได้ มู่เหยียนฉันถือว่าคุณเป็นเพื่อนมาตลอด ถ้าคุณออกจากบริษัทฉันจะเสียใจใช่แล้ว คนแบบซูมู่เหยียนควรออกจากบริษัทไปซะ จวงเมืองฮัน ตอนนี้คุณพ่นไฟใส่ยังไม่สายเกินไปเหรอ ซูมู่เหยียนไม่ต้องดีใจไป รอกรรมการประกาศผลดูคุณยังมีอะไรจะพูดอีก ตามการตัดสินใจของเรา กรรมการที่เห็นพ้องต้องกัน โครงการเสนอแผนของซูมูเหยียนละเอียด และเข้มงวดกว่าเนื้อกว่าทองทรงตวงเมืองฮั่นมาก มีมืดพวกคุณเข้าข้างซูมูเหยียน ทองทรงจากสถานะคุณตอนนี้แล้ว คุณบอกว่ากรรมการกลุ่มเข้าข้างฉันบอกเรามีมืด นี่ไม่เหมาะสมใช่ไหม คุณทองไม่ใช่ทายาทคนเดียวของกลุ่มเจียเฉิงเหรอใช่แล้ว ถึงกรรมการจะเข้าข้างก็ควรเข้าข้างคุณทองสิทำไมถึงเป็นซูมู่เหยียนล่ะฉันไม่ยอม ขอให้กรรมการยึดหลักความยุติธรรมและเที่ยงธรรม เปิดเผยแผนงานทั้งสองฉบับอย่างเต็มที่ แผนโครงการนี้ซูมู่เหยียนทำจะเป็นไปได้ยังไง บริษัทที่ร่วมโครงการครั้งนี้เป็นบริษัทภาษาเล็ก แม้แต่แผนของทองทรงและเมืองฮั่นทำยังถูกกรรมการทำเครื่องหมายจุดผิด งานของซูมู่เหยียนทำกลับถูกทั้งหมด จะเป็นไปได้ยังไงซูมูเหยียนเขียน ไม่คิดว่าคุณจะสร้างความประหลาดใจใหญ่ให้เรากรรมการคาดหวังมาก ความสำเร็จของคุณในอนาคตที่บริษัท ท่านกรรมการทั้งหลายมั่นใจได้ผมจะไม่ทำให้ผิดหวัง มีคำพูดหนึ่งว่าอย่างนี้รักกันหวานชื่นตายเร็ว เรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ผมได้ยินมาแล้วเดิมทีผมก็สงสัยในเอกสารเสนอโครงการแรกของคุณอยู่บ้าง แต่ตอนนี้ดูแล้ว ไม่พูดมากแล้วทางคณะกรรมการได้ตัดสินใจแล้ว ให้คุณดำรงตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายโครงการ แค่โชคเข้าข้างครั้งเดียวจะเหลืองไปทำไม ความเก่งกาจของตรงเศร้ากับเมืองฮั่นพวกเราทุกคนต่างเห็นกันจะแพ้คนแบบนี้ จริง ๆ แล้วไม่ยอมเลย แพ้ก็คือแพ้มีเหตุผลมากมายทำไม ผมว่าการตัดสินใจของบริษัทคราวนี้ดูรีบร้อนไปหน่อย เพราะเป็นผู้จัดการฝ่ายโครงการควรจะพิจารณาให้รอบคอบกว่านี้จึงจะเหมาะสม แพ้แล้วก็ดื้อดันแล้วก็กลับคำเรื่องแบบนี้ของคุณรู้ว่าแม้แต่เด็กอนุบาลก็คงทำไม่ลง ผมแค่มองจากผลประโยชน์ของกลุ่มบริษัท เพราะสุดท้ายตรงสงก็สร้างคุณค่าให้กลุ่มบริษัทมากมายขนาดนี้ จวงฮัน เธอยังหน้าด้านพูดแทนคนอื่นอีกเธออย่าลืม เธอก็เป็นผู้แพ้ของฉันเหมือนกัน เทียบกับตรงทรงที่ครึ่งจัง เธอก็แปดเหลี่ยม ก็ประมาณนี้แหละ มู่เหยียนฉันรู้ เธอเพราะตรงทรงชอบฉัน เลยมองฉันไม่เข้าตาทุกที แต่คุณบอกว่าฉันจะลืมมัน ไม่จำเป็นต้องพูดถึงตรงทรงแบบนี้หรอก สวีมูเหยียนเธออย่าหลงเธอก็แค่ชอบตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายโครงการนี่แหละ ฉันให้เธอแล้วกัน ยังไงฉันก็ไม่แคร์ ใช่แล้วตรงเศร้าคือทายาทของกลุ่มเจียเฉิงในอนาคต ใครจะแคร์แค่ผู้จัดการโครงการตัวเล็กๆ ใช่เลยเอาเส้นขนไก่มาทำธงสังการไม่แปลกที่เป็นลูกสาวแม่บ้าน ก็คือไม่มีประสบการณ์ ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายโครงการนี้ ตรงทรงจะชอบหรือไม่สำคัญไม่เท่า ที่สำคัญคือจากวันนี้พวกเธอต้องเรียกฉันว่า ผู้จัดการสวี รวมถึงเธอด้วย และเธอ พวกเธออย่าลืมฉันคือหัวหน้าตรงๆของพวกเธอ ถ้าฉันไม่สบายใจพวกเธอก็อาจจะ สบายใจไม่ได้เหมือนกัน ผู้จัดการสวี มู่เหยียนเราเองก็รู้จักกันมานานแล้ว ไม่จำเป็นต้องใส่ใจกับคำเรียกแบบนี้หรอก ทำไมไม่จำเป็นล่ะนี่ฉันใช้เท้าเหยียบพวกนาย ถึงได้มาฉันเองก็หวงแหนมันมาก ทงทรง สวีมูเหยียนนายก็แค่ชนะครั้งเดียวเองทำไมถึงไปรังแกเหมืองฮั่นล่ะ ทำไมต้องตะโกนดังจังฉันเหยียบเธอไม่ได้เหยียบนายเหรอ และก็2 ครั้งด้วย เรียกฉันว่าผู้จัดการสวี ไม่ยอมเรียกเหรอ แต่ว่าฉันไม่เก็บพนักงานประเภท ไม่เชื่อฟังคำสั่งแบบนี้ไว้หรอก2 คนนี้ถ้าไม่เก็บของ รีบออกไปซะ บริษัทใหญ่ๆมองไม่เพียงแค่วุฒิการศึกษาแต่ยังดูประสบการณ์ด้วยประสบการณ์ของฉันตอนนี้ถ้าออกจากเดียเฉิงก็ยากที่จะหางานที่ได้ค่าตอบแทนเท่าเดิม ผู้จัดการสวี เด็กนี่สอนง่ายดี ตานายแล้ว ผู้จัดการสวี ฉันไม่ไล่2 คนนี้ออกไม่ใช่เพราะฉันเมตตา แต่ฉันอยากให้พวกนายเห็นกับตา
ว่าฉันรับช่วงต่อบริษัทเจียงกรุ๊เฉิงกรุ๊ป ทงซงมู่เหยียนเธอได้เป็น ผู้จัดการฝ่ายโครงการแล้วต่อไปเธอต้อง มองฉันไม่เข้าตาทุกที่แน่ๆไม่อย่างนั้นนายไปบอกกรรมการ หาข้ออ้างไล่เธอออกเธอ ฉัน ทงซงแม้แต่บริษัทเจียงกรุ๊เฉิงกรุ๊ปก็เป็นของครอบครัวนาย ปัญหานิดหน่อยแบบนี้ต้องไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหม แถมมู่เหยียนเธอก็เก่งมาก แม้ออกจากเจียเฉิงกรุ๊ปก็ยังหางานที่ดีกว่าได้ ยังไงเธอก็ไม่ชอบฉันอยู่แล้วแยกกันก็ดีต่อกันทั้งคู่ แต่เสียดายบริษัทติ้งครูเฉิงกรุ๊ปเป็นของสวีมุยเหยียนไม่ใช่ฉัน ทงซงนายไม่ใช่เพราะเริ่มชอบมู่เหยียน เลยไม่กล้าทำอะไรใช่ไหม เป็นไปได้ยังไง ฉันแค่คิดว่าบริษัทเรานั่นไหนๆก็ร่วมมือกับตระกูลฉิน ตระกูลอันดับหนึ่งของฮูเฉิงแล้วถ้าฝ่ายโครงการที่ฉันนำสามารถคว้าสัญญาของตระกูลฉินมาได้ ด้วยจำนวนเงินที่ตระกูลฉินลงทุน ฉันน่าจะข้ามผู้จัดการฝ่ายโครงการไปชิงตำแหน่งรองประธานได้เลย แต่นายก็เป็นทายาทของเจียเฉิงกรุ๊ปไม่ใช่เหรอ ทำไมยังต้องแข่งขันอีก แม้ฉันจะเป็นทายาทของกลุ่มบริษัทแต่ฉันอยากได้รับการยอมรับจากคณะกรรมการโดยเฉพาะอย่างยิ่งซูมิวเยียน ทองสองไม่คิดว่า คุณมีความทะเยอทะยานขนาดนี้คุณวางใจได้ ผมและเพื่อนๆในแผนกโปรเจกต์จะช่วยคุณเอง รอให้ทองสองได้เป็นรองประธาน เขาก็ใกล้จะรับช่วงจีเชงแล้วถึงตอนนั้น ผมจะตอบรับความรักของทองสองซูมิวเย็นรอถึงเวลานั้นสิ นั่นคือตอนที่ผมจะเหยียบคุณไว้ใต้เท้า ซูมิวเยียนคราวนี้ผมดูคุณจะยังมีอะไรจะพูดอีก เอากลับไปทำไม ทำไมล่ะ คุณรู้ไหมว่าทำไมตระกูลชินถึงถูกเรียกว่าตระกูลใหญ่3 รุ่นเป็นตระกูลชั้นสูง5 รุ่นเป็นกลุ่มทุน9 รุ่นเป็นตระกูลใหญ่ นับจากรุ่นที่12ขึ้นไปถึงจะเรียกว่าตระกูลใหญ่ได้ เกิน5 รุ่นขึ้นไปจะไม่ออกมาแสดงตัวง่ายๆ เศรษฐีใหม่แสวงหามิตรภาพส่วนตระกูลใหญ่ แสวงหาอำนาจการเมืองและเครือข่ายความสัมพันธ์ดังนั้น สิ่งที่พวกเขาต้องการคือความซื่อสัตย์ไม่ใช่ผลประโยชน์ แค่รู้บางสิ่งที่คนอื่นไม่รู้เท่านั้นเอง มีอะไรต้องคุยโว ไม่ใช่ผมคุยโวแต่เป็นว่านายต้องคุณนี่โง่เงาจริงๆ ผมได้รวบรวมโปรเจกต์ที่สามารถร่วมมือกับตระกูลชินเรียบร้อยแล้วคุณแค่ต้องทำตามความคิดของผม เติมเต็มให้เสร็จก็พอ มิวเย็น ผมรู้ว่าคุณกับผมและทองสองมีความเห็นไม่ตรงกันมาตลอด แต่คุณไม่ควรใช้เรื่องส่วนตัวมาแก้แค้นแบบนี้ เอกสารแผนโครงการนี้เป็นผลงานของทุกคน คุณไม่ควรเพราะเรา2 คนแล้วปฏิเสธความพยายามของทุกคน ถ้าผมใช้เรื่องส่วนตัวมาแก้แค้นคุณ2 คนคงถูกไล่ออกไปนานแล้ว พูดจาดูดีแต่สุดท้ายก็ยังเป็นลูกสาวคนใช้ ใช่เลยบางทีเธออาจแค่พูดมัวๆแผนกหนึ่งไม่ใช่ของคนเดียวแต่เป็นของทุกคน ถ้าทุกคนเห็นด้วย กับแผนโครงการของทองสอง ผมคิดว่าเราน่าจะไม่ต้องฟังมิวเย็นก็ได้ เมงฮั่นพูดถูกเราลองทำตามความคิดเธอก่อนรอให้เราได้พบกับคนตระกูลชินค่อยเปลี่ยนมาใช้แผนของเรา ผมได้ยินว่าผู้บริหารระดับสูงครั้งนี้ให้ความสำคัญกับการร่วมมือกับตระกูลชินมาก วันนัดพบนั้นคณะกรรมการก็จะมาร่วมด้วยซูมิวเย็นไม่ยอมรับนายตอง แต่ถ้าคณะกรรมการกับตระกูลชินยอมรับก็พอแล้ว ใช่เลยถึงตอนนั้นเราค่อยหาโอกาสฟ้องซูมิวเย็นกดขี่พนักงานยิงพยองทำตัวแปลกแยก ถึงตอนนั้นคณะกรรมการคงจะจัดการซูมิวเย็นให้หนักหน่วง เพิ่งกินอิ่มมากดีที่มีคุณเดินด้วยพรุ่งนี้บริษัทจะคุยงานกับตระกูลชินคุณจะมาไหม อยากเจอฉันขนาดนี้เลยเหรอ แค่พยักหน้าก็ตกลงแล้วคุณสุใหญ่ คุณคิดว่าฉันเป็นอะไร คุณคิดว่าฉันเป็นหมาตัวเล็กเหรอ ไม่พอ ดูตั้งใจขนาดนั้นมีประโยชน์อะไรยังไงดูไปก็เปล่าประโยชน์ ถ้าจะให้ฉันพูดสักพักเธอจะสวยจริง พวกคุณพูดอะไรกันดูแล้วเปล่าประโยชน์ ๆยูเย็นไม่มีอะไร พวกเธอพูดว่าชินชาวรอ ได้ยินมาว่าชินชาวเป็นธัญญาสุนนี้ของตระกูลชิน พ
เพียงคนเดียวแต่น่าเสียดายที่เขาถูกส่งไปต่างประเทศตั้งแต่เด็ก เพิ่งกลับมาเมื่อไม่นานนี้ฉันยังได้ยินมาว่าชินชาวกับทองสองอายุใกล้เคียงกัน และรูปร่างหน้าตาก็ดีเยี่ยมทั้งคู่ว่ากันว่าเมื่ออยู่ต่างประเทศยังถูกนักล่าดาวพบเห็น แค่ชินชาวไม่ชอบออกหน้าในที่สาธารณะ คราวหน้าจำไว้ว่าใส่น้ำตาลและนมฉันไม่ชอบดื่มกาแฟด ใครบอกว่ากาแฟนี้ซื้อให้คุณอยากดื่มก็ไปซื้อเอง ำไม่ใช่สิฉันจำได้ว่าคุณเกลียดของขมที่สุด ถ้าไม่ใช่ซื้อให้ฉันแล้วจะซื้อให้ใคร มันอยู่เย็น ถ้าคุณซื้อกาแฟให้ทองสอง ไม่ต้องเกรงใจฉันเราเป็นเพื่อนกันทั้งนั้น ฉันไม่ถือสาอะไร พอเถอะ ผู้ชายดีๆอย่างทองซอง คุณเก็บไว้ชมคนเดียวเถอะ ส่วนเรื่องเป็นเพื่อนฉันคุณยังไม่คู่ควร กับเมงฮอนจริงๆ เราไม่มากัน การเป็นเพื่อนกับคนที่คบกับนายแบบ อ้อในแบบของคุณทำไมไม่มารับคุณเลย หรือว่าเงินไม่พอในแบบเลยหนีไปกับคุณยายคนอื่น แค่นายแบบคนเดียวยังรักษาไว้ไม่ได้ไรความจริงจัง โอ้โห ในแบบคนนั้นมาที่นี่ได้ยังไง ดูดีๆเขาดูหล่อกว่าเมื่อวันที่ห้องเช้าอีก แม้เขาจะเป็นแค่ในแบบแต่ด้วยหน้าตาแบบนี้ ที่อยู่ข้างๆสุริยัน น่าเสียดายจริงๆ แต่ถ้ารอให้ทองสองได้เป็นรองประธานจริงๆ ฉันเหมาะที่จะเลี้ยงดูเขามากกว่าสุริยัน รอนานเหรอ ฉันก็เพิ่งมาถึงอ้อใช่แล้ว บริษัทเราไม่มีกาแฟดำ นี่ฉันเตรียมไว้ให้คุณเป็นพิเศษ ซูมิวเย็นกาแฟนี้ซื้อให้เขา นี่มันเห็นชัดๆอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ คุณให้พนักงานชายมาที่บริษัทในช่วงเวลางาน ก็ละเมิดกฎของบริษัทอย่างชัดเจนแล้ว ตอนนี้ยังมาสนิทสนมกับเขาอีก คุณเชื่อไหมว่าฉันจะไปแจ้งผู้บริหารระดับสูงของบริษัททันที ทองซองเธออย่าเปลืองแรงเลยดีกว่า เขาเป็นแขกสำคัญที่สุดของกลุ่มเราวันนี้ ซูมิวเย็นเธอคิดว่าฉันเป็นเด็ก3 ขวบเหรอเป้าหมายการลงทุนที่เราคุยกันวันนี้คือตระกูลชิง เขาซึ่งเป็นพนักงานชายจะเข้าใจเรื่องการลงทุนได้ยังไง กรรมการและคนตระกูลชินมาถึงแล้วซูมิวเย็นฉันอยากเห็นว่าเธอจะทำยังไงคราวนี้ โอเคคนมาหมดเกือบหมดแล้ว ฉันขอไปนั่งก่อน หายากนะที่ได้เห็นเธอจริงจังขนาดนี้ วันนี้ฉันมาคอยสนับสนุนเธอนะ ก็เลยต้องกระตือรือร้นหน่อย คือยังคิดจะแอบหนีอีกอย่าขยับ ยืนอยู่ตรงนั้น ทองซองเธอบ้าไปแล้วเหรอ ซูมิวเย็นกลัวแล้วเปิดชาไปแล้ว แม้แต่เธอจะมาคุกเข่าขอร้องฉันก็จะบอกทุกคนถึงสิ่งที่เธอทำซูมิวเย็นในช่วงเวลางานพาคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาในบริษัทอย่างเปิดเผย ไม่เพียงแต่เล่นกับกฎและชื่อเสียงของบริษัท ยิ่งไปกว่านั้นคือการไม่ให้ความเคารพ การดูหมิ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตระกูลชิงของปาร์ตี้เอเธอว่าคนที่ไม่เกี่ยวข้องคือใครนี่ไงเขา เข้ามาโดยละเมิดข้อตกลงของบริษัทและตัวตนที่แท้จริงของเขา คือพนักงานชาย ใช่แล้วซูมิเย็นตัวเองไม่อาย หาพนักงานชายมาเป็นแฟนก็ยังพอว่า แต่ยังพามาที่นี่อีกนี่มันไม่อายที่สุดเลยยูเย็นไหนเธอก็อยู่กับเขาแล้ว ก็ควรคิดถึงเขาบ้างไม่ใช่เพราะเขาเป็นแค่ พนักงานชายตัวเล็กๆฐานะต่ำต้อยแล้วจะทำตามใจ ไม่คิดถึงสถานการณ์และศักดิ์ศรีของเขาเลย ฉันไม่คิดถึงสถานการณ์และศักดิ์ศรีของเขาเหรอ ยูเย็นฉันรู้ว่าเธออยากพาเขามา ให้พวกเราดูว่าเธอมีแฟน ที่หล่อมากแต่ถ้าเธอสนใจเขาจริงๆ แล้วทำไมถึงเพื่อความภูมิใจชั่วคราวของตัวเองทำให้ตอนนี้เขาต้องถูกกล่าวหาพร้อมกับเธอละ จงเมงฮอนเธอนี่มี อย่าไปฟังเสียงหมาเห่ามันทำให้อารมณ์เสีย ดี ซูยูเย็นครั้งก่อนฉันยังทำให้ทองซองเกลียดเธอได้ ตอนนี้ฉันก็ทำให้แฟนใหม่ของเธอเกลียดเธอได้เหมือนกัน ท่านกรรมการทุกท่านเห็นกับตาตัวเองแล้วเสี่ยวมู่หยานนี่เห็นแก่ตัวสุดๆ กล้าทำอะไรตามใจชอบเปิดเผยคบกับนายแบบอย่างสนิทสนม ไม่แค่ผลประโยชน์ของบริษัท และหน้าตาของตระกูลฉินเลย ฉันได้ยินมาว่าครั้งนี้ฉินเซียว ก็จะมาร่วมประชุมด้วยใช่แล้วข่าวลือว่าฉินเซียวคนนี้ของตระกูลฉินเป็นเด็กเรียนเก่งจากมหาวิทยาลัยชั้นนำต่างประเทศ คนเก่งขนาดนี้ ต้องให้ความสำคัญกับชื่อเสียงตระกูลแน่ถ้าให้เขารู้ว่า
วันนี้ในที่ประชุมมีคนไม่สายตาตระกูลฉินเลยโดยเฉพาะคนนี้ยังเป็น ผู้จัดการของกลุ่มบริษัทเราอีก ดังนั้นฉันขอเสนอก่อนที่ชินเสี่ยวจะมา เราต้องจัดการอย่างจริงจังเสี่ยวมู่หยานกับนายแบบคนนี้ คุณว่าเขาเป็นอะไร นายแบบไงก็คือเด็กหนุ่มที่ผู้หญิงเลี้ยงดูนั่นแหละ ไม่แปลกเลยคนใจร้ายมองอะไรก็รักไปหมด คุณว่าคนรักฉันเป็นนายแบบคุณมีหลักฐานไหม ก็เพราะเขาขายาวกว่าคู่น่ะสวยกว่าคู่น่ะ เสี่ยวมู่หยานอย่ามาเถียงเอาชนะ ถ้าเขาไม่ใช่ในแบบแล้วทำไมครั้งก่อน เขาถึงไปอยู่ที่หงเฉาครั้งก่อนที่หงเฉา2 คนคุณน่ารักกันจนหน้าขยะแขยง พวกเราทุกคนเห็นกันหมด ก็เพราะคนรักฉันไปอยู่ที่หงเฉาพวกคุณถึงบอกว่าเขาเป็นนายแบบ และเขาก็ไปอยู่ที่หงเฉาเหมือนกันงั้นเขาก็เป็น คุณอย่ามาพูดใส่ร้ายคนอื่น เสียถงอย่าโกรธเมื่อกี้อาจจะพูดเร็วไปหน่อย พูดไม่ถูกต้องเพราะรูปร่างหน้าตาแบบคุณจะเป็นนายแบบ ก็ไม่เข้าท่าเลย มู่หยานคุณอย่ามาแก้ตัวแล้ว รีบไปขอโทษกรรมการและตระกูลฉินเธอ ไม่งั้นเดี๋ยวฉินเสี่ยวมา ไม่ต้องรอกันแล้ว เจ้าน้อยของเรามาแล้ว ตระกูลฉินเป็นตระกูลใหญ่ที่สุดในเซี่ยงไฮ้ คราวนี้ฉันจะดูว่าเสี่ยวมู่หยาน จะมีเหตุผลอะไรให้หญิงอีก เสี่ยวมู่หยานต่ำช้าขนาดนั้นเดี๋ยวคงต้องคุกเข่าหน้าฉินเสี่ยวแกล้งน่าสงสาร มู่หยานคุณอย่าทนฝืนแล้ว แค่คุณยอมขอโทษตระกูลฉินและกรรมการ ฉันกับทงซงจะช่วยคุณพูด จวงเมิงฮันฉันไม่ผิด ฉันจะขอโทษทำไม เมืองฮันบางคนเนี่ยก็ไม่รู้จักบุญคุณ เอาความหวังดีของคุณไปคิดว่าใจร้าย เดี๋ยวเรารอดูว่าฉินเสี่ยวมาแล้ว เรามาดูกันว่าเธอจะตายยังไง วันนี้เป็นความผิดพลาดของฝ่ายเราทำให้ทุกท่านเห็นเรื่องตลกชัดๆ เพื่อเป็นการชดเชย ผมยินดีออกไปต้อนรับคุณฉินเสี่ยวด้วยตัวเอง เมืองฮั่นคิดได้รอบคอบและใส่ใจดีจังเลย เธอว่าคุณฉินเสี่ยวจะตกหลุมรักเธอไหม เมืองฮั่นทั้งอ่อนโยนและมีสติปัญญา ฉินเสี่ยวไม่ชอบเมืองฮั่นหรือว่าจะชอบสวีมู่เหยียนมากกว่าน่าเสียดายจัง เมืองฮั่นของเรามีเจ้าของแล้ว ไม่ต้องลำบากแล้ว ถ้าแฟนสาวของฉันเข้าใจผิด เพราะคุณก็ไม่ดีแล้ว เพราะไม่คุ้มค่าอยู่แล้ว เธอพูดอะไรนะ คุณชาย ทุกคนนั่งลงเถอะ เขาคือฉินเสี่ยนั่นเอง ถ้าเขาเป็นฉินเสี่ยว สวีมู่เหยียนก็คือ ว่าที่คุณนายน้อยแห่งตระกูลฉิน นี่ จวงเมิงฮันไม่เห็นหรือว่าฉินเสี่ยวนั่งแล้ว เธอยืนตึกอยู่ตรงนั้นที่จะทำอะไร มู่เหยียนเธอรู้เรื่องนี้มานานแล้ว ทำไมไม่บอกล่ะ หรือว่าเพราะเธออิจฉาที่ทงซงชอบฉันเลยจงใจวางแผนใส่ร้ายฉันอย่างนี้ เมื่อกี้ฉันพูดชัดเจนแล้ว แฟนหนุ่มฉันไม่ใช่โมเดลชายเป็นหูเธอเองที่ถูกขี้หมา อุดตันไปโทษฉัน ไม่แปลกที่ตอนนี้ไม่วิ่งตามฉันเป็นหมาขี้เหร่แล้ว ปรากฏว่าไปประจบเจ้านายใหม่ให้เลียตีน การชอบคนหนึ่งคือการเลียตีน นั้นเธอกับจวงเมิงฮันคือเธอไปเลียตีนจวงเมิงฮัน สวีมู่เหยียนอย่าคิดว่าทุกคนเหมือนเธอ และยังอาย แต่ว่าคำพูดหนึ่งของถงทรงถูกต้อง แฟนหนุ่มฉันตอนนี้มีทุกอย่างที่ต้องการ แล้วมองดูเธอสิ พอเถอะ ไหนๆคนก็มาครบแล้วเริ่มประชุมกันเถอะ เรื่องประชุมไม่ต้องรีบ เธอ ขอโทษก่อน ฉันขอโทษ เธอเมื่อกี้ พูดมั่วๆใส่ร้ายป้ายสีปากแดงฟันขาวพูดพล่าม ฉันจำได้ชัดเจนว่าคุณเพิ่งพูดกับแฟนฉัน เรื่องดูถูกเร็วๆขอโทษมา น้องทงคุณเพิ่งพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อประโยชน์ของบริษัท ดังนั้นเพื่อความก้าวหน้าของการประชุมคุณควรขอโทษให้เร็ว ซุมิเวียนอย่ามากเกินไป ถ้าไม่ขอโทษ ภายหลังฉันจะให้ทนายของฉันส่งจดหมายทนายไปให้ คุณนายธง มันอยู่เย็นทองซองจริงๆแล้วไม่รู้ ตัวตนของชินเชาไม่อย่างนั้นคุณช่วยทองซองคุยกับชินเชาให้ผ่านไปเธอ เพราะคุณเคยชอบทองซองมาก คุณคงไม่อยากเห็นเขาลำบากใจใช่ไหม จงเมงฮอน คุณช่างสูงส่งช่างบริสุทธิ์ช่างมีจริยธรรมจริงๆ ถ้าคุณรู้สึกสงสารเขาขนาดนี้ ไม่อย่างนั้นคุณก็ขอโทษฉันแทนเขา ถ้าคุณยอมฉันก็ยอมลำบากใจหน่อย ช่วยคุณพูดดีๆกับแฟนหนุ่มของฉัน ฉัน จงเมงฮอนปกติฉันเห็นคุณ
กับทองซองคู่กันอยู่เสมอทำไมตอนนี้มีปัญหาเล็กน้อย คุณก็คิดจะแยกทางแล้วล่ะ ทองซองรีบขอโทษ ถ้าเพราะคุณกระทบความร่วมมือระหว่างกลุ่มกับตระกูลชินกลุ่มจะไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆ ขอโทษ ฉันเข้าใจคุณผิด ทองซองตอนที่คุณผูกฉันเมื่อก่อน ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เองใช่ไหม คุณ ตอนนี้คิดดูคุณคนนี้ค่อนข้างล้มเหลว ทั้งอยากได้ผลประโยชน์จากผู้หญิงอยากแซงทำเป็นสูงส่ง ฉันก็ไม่รู้ว่าคุณแกล้งทำให้ใครดูคำขอโทษของคุณฉันรับไว้ส่วนจะยกโทษให้หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ฉัน ชินเชาตอนนี้เริ่มได้แล้วใช่ไหม ชินชาวเป็นแฟนหนุ่มของซูมิเย็นแล้วชินชาวจะลำเอียงซูมิเย็นไหม อย่างนั้นสิ่งที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ แม้แต่กลุ่มเราก็ยังให้ความสำคัญกับผลประโยชน์เป็นอันดับหนึ่งตระกูลใหญ่ก็ไม่ต่างกันตราบใดที่เราทำตามแผนเดิม ถึงเวลานั้น แม้ชินชาวอยากลำเอียงซูมิเย็นคนตระกูลชินคนอื่นๆ ก็จะคัดค้านเม้งฮ้อนคุณวางใจรอสักครู่เอกสารโครงการผ่านเราจะบอกว่าเป็นคุณ และเป็นความดีความชอบของน้องผมไม่เกี่ยวกับซูมิเย็นถึงตอนนั้นคนที่เสียหน้าก็มีแต่ซูมิเย็นคนเดียว เมื่อกี้คุณพูดอะไรว่าเสียหน้าล่ะ ไม่มีอะไรมิเย็นเริ่มอธิบายได้แล้ว นี่คือแผนกิจกรรมของฉันทุกคนจะเห็นว่า ซูมิเย็นอีกไม่นานคุณจะหัวเราะไม่ออกแล้ว นี่ เป็นฝีมือของพวกเธอ มิเย็นคุณรู้ดีว่าครั้งนี้เวลามีค่าขนาดไหนทำผิดพลาดพื้นฐานแบบนี้ได้ยังไงฉันรู้คุณตอนนี้อยากแก้ไขฝ่ายมาก แต่เวลา ไม่ต้องลำบากแล้ว เรามีแผนสำรอง นี่คือแผนธุรกิจของเรางานของเราโดยละเอียด มีข้อกำหนดดังนี้ ทองซองตั้งแต่แรกเลยหรือ คุณก็ตั้งใจจะทำตามใจตัวเองใช้ข้อเสนอของคุณเอง แอบเปลี่ยนตัว นี่คือแผนที่เรานำเสนอ คุณธงพูดได้ดีมากแผนที่ดีขนาดนี้ บางคนกลับไม่รับด้วยใจดำคราวนี้เจ็บตัวแล้วสิ รอบนี้ตกรอบไปเลยคุณ แผนที่ถูกปฏิเสธคุณยังยึดติดได้ ทองซองฉันสงสัยเลยว่าคุณสอบไปจริงเปิดได้ยังไง ซูมิเยนไม่ว่าคุณจะพูดอะไรกับฉันก็ไม่ใส่ใจหรอก เพราะในสายตาฉันคุณคือขยะ ส่วนแผนของฉันจะต้องได้รับการยอมรับจากตระกูลฉิน อย่างแน่นอนครั้งนี้แผนโครงการของเจียเฉิงกรุ๊ปไม่ตรงกับความคาดหวังของเราในการร่วมมือครั้งนี้เลย เป็นไปได้ยังไงแผนของฉันทำให้ตระกูลฉินได้ประโยชน์สูงสุดเมื่อเทียบกับผลประโยชน์ ตระกูลฉินของเราให้ความสำคัญกับคุณธรรมมากกว่า และโครงการที่มีความหมายและคุณค่ามากกว่าล้ำค่ากว่าผลประโยชน์มาก ฟังดูคุ้นหูจังใช่แล้ว ฉันเหมือนจะได้ยินที่ไหนมาก่อน ซูมิเยนไงเธอพูดเหมือนกับตระกูลฉิน หากบริษัทคุณเตรียมแผนแบบนี้มาคงไม่จำเป็นต้องเสียเวลา ต่อกันแล้วคุณทำงานกันยังไงกัน ฉันมีแผนอีกอันที่นี่ ขอเวลา10 นาทีจากตระกูลฉิน แต่ข้อมูลคุณไม่ใช่ เมื่อเทียบกับข้อมูลคอมพิวเตอร์ แผนเหล่านี้ชัดเจนกว่า ซูมิเย็นยังมีแผนสำรองอีกเหรอ ซูมิเย็นคาดการไว้ล่วงหน้าแล้วเหรอ ว่าเราจะช่วยทองชาวเลย ทำไมยังยืนเฉยอยู่ส่งเอกสารให้เร็วสิ อย่าดีใจเร็วไปแผนของคุณ ก็ไม่แน่ว่าจะผ่าน ส่งเอกสารคุณไปเงียบ
แล้วแผนพวกนี้ล่ะ โอเคนี่คือแผนทั้งหมดของฉัน ถ้าบริษัทคุณเสนอแผนแบบนี้ตั้งแต่แรก ก็ไม่ต้องเสียเวลากันนานขนาดนี้แล้ว ชินเชาคิดยังไง พบแผนที่ดีขนาดนี้ได้ยากนะ ฉันตัดสินใจเพิ่มเงินลงทุนอีก3 เท่า แสดงความจริงใจพอไหม ไม่กลัวคนจะว่าคุณเอื้อประโยชน์ส่วนตัวเหรอ เอื้อประโยชน์ส่วนตัวแล้วไง การเอื้อประโยชน์ให้แฟนตัวเอง คือมารยาทพื้นฐานของแฟนหนุ่ม แน่นอนแผนของคุณก็คุ้มค่า ราคา3 เท่า แล้วซูมิเยนทำกำไรให้บริษัทเท่าไหร่กำไรขนาดนี้เพียงพอให้ซูมิเยนไต่เต้าขึ้นเป็นรองประธานคนต่อไปแล้ว อย่าพูดมั่ว แม้ว่าคราวนี้ซูมิเยนจะชนะตระกูลชิน แต่การคัดเลือกผู้บริหารระดับสูงของเจียวเชินกรุ๊ปแน่เข้มงวดมากหรือวุฒิการศึกษาของมิเยนคงไม่พอหรอก แผนที่ซุมิเอนใช้ชนะตระกูลชิน นั่นคือหน้าที่ของคุณในฐานะผู้จัดการฝ่ายโครงการ แต่ถ้าจะแข่งชิงตำแหน่งรองประธานบริษัท อย่าฝันกลางวันเลย ฉันจำได้ว่ารองประธานบริษัททุกสมัยจบจากชิงหัวหรือพีคิงยูนิเวอร์ซิตี้ซูมิเยนลองเอาวุฒิการศึกษาออกมา ให้เราดูสิดูว่าคุณมีคุณสมบัติแข่งชิงรองประธานไหม ใช่บอกวุฒิการศึกษาคุณให้ทุกคนฟังที กล้าไหมฉันยอมรับว่าแผนคราวนี้ คุณทำได้ดีจริงๆ แต่ทั้งสองน่าเป็นนักเรียนเก่งจาก TSING HUAPEKING จุดนี้ทุกคนในบริษัทเห็นกันจะฉันเชื่อว่าคณะกรรมการก็รู้ทองซองเคยเก่งแค่ไหนตอนอยู่โรงเรียน ซุมิเอนเธอเป็นแฟนคลับ ฉันมานานขนาดนี้ ไม่รู้ด้วยเลยว่าฉันจบปริญญาโทคู่จาก TSINT ชู APKNT แค่ใบปริญญาโทจากชินเชียวพีแคนก็ทำท่าทำทาง เธอมั่นใจจากไหน เพื่อคนที่ไม่มีคุณสมบัติแม้แต่จะเข้า TSINT ชู APKNT ไม่มีสิทธิ์มานั่งพูดใจย่อยๆที่นี่หรอก ทองซ้องก่อนจะรู้จักเธอ ฉันคิดว่าคำว่ากบในกะลาเป็นคำวิเศษ แต่หลังจากได้รู้จักคุณฉันรู้สึกว่า4 คำนี้ ชัดเจนยิ่งขึ้น คุณ ฉันรู้ ที่ฉันและทองสองมีการศึกษาสูงกว่าคุณ คุณไม่พอใจแต่บริษัทมีกฎของบริษัท ถ้าอยากเลื่อนตำแหน่งการศึกษาต้องเป็นบันไดขั้นแรกยิ่งกว่านั้นความสำเร็จของคุณในวันนี้ ก็เกี่ยวพันกับชินชาวอย่างแยกไม่ออก ถ้าไม่พอใจก็เปิดเผยวุฒิการศึกษาสิทธาวุฒิของคุณ สูงกว่าของทองเช้าและเป็นความจริงๆ เราจะขอโทษคุณด้วยการยอมรับว่าเมื่อก่อน เราดูแคลนคุณ พวกกุ้งปลาโน้นๆอย่างพวกคุณจะดูวุฒิฉันได้ยังไง เอามาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่หวังอะไรจากคุณอยู่แล้ว เพราะแค่การศึกษาของทองชาวกับเมงฮอน คุณไล่ถึงชาติหน้าก็ไม่ทันหรอกมิวเย็น ฉันรู้ ให้คุณเปิดเผยผู้ต่อหน้าชินชาว คงจะอายหน่อยไม่เป็นไรฉันเข้าใจ แต่มิวเย็น ได้ยินมาว่าชินชาวจบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำต่างประเทศ เป็นอันดับต้นๆเลยนะคุณเป็นแฟนเขา น่าจะไม่ดึงขาเขาลงหรอกนะ อันดับต้นๆก็ไม่เชิง เพราะตั้งแต่เด็กจนโตมีคนหนึ่ง ที่อยู่ข้างหน้าฉันตลอดมา ฉันตั้งแต่ประถมจนถึงมหาวิทยาลัย ก็ยังแซงเธอไม่ได้เลย คนที่แม้แต่ชินชาวยังตามไม่ทัน ต้องเก่งแค่ไหนกัน ใช่อยากเห็นกับตาจริงๆ คนที่ให้ชินชาวไล่ตามมาตั้งหลายปีมิวเย็น ฉันอาจไม่เก่งอย่างที่ชินชาวบอก แต่ถ้าคุณอยากสอบเข้าโรงเรียนเก่าของฉัน อย่างชิงเป่ยฉันช่วยติวให้ได้ ตอนนี้จะสอบชิงเป่ยคงจบมาแล้วก็แก่โทรมแล้วมั้ง โอ้ยฉันว่าเธอแก่ส้มแล้ว เธอก็สอบไม่ได้อยู่ดี คุณมีใบรับรองชิงเป่ยไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ไม่น่าเป็นไปได้ตามอายุแล้ว เธอควรจะรุ่นเดียวกับฉันและเมงฮอน เป็นไปได้ยังไงที่เราจะไม่เคยเจอเธอ ฉันไม่มีใบปริญญาชิงเป่ยจริงๆ แต่ฉันมีใบรับรองผู้ช่วยสอนชิงเป่ย ผู้ช่วยสอนชิงเป่ยคุณล้อเล่นเหรอซูมิเย็นคุณคิดว่าชิงเป่ยเป็นบ้านคุณเหรอ แค่เด็กเรียนแย่ๆอย่างคุณกล้าบอกว่าตัวเองเป็นผู้ช่วยสอน โอ้ยซูมิเอนตอนนี้เธอโกหกไม่ต้องเตรียมตัวเลยเหรอ นี่คือที่ให้เธอพูดมั่วๆได้เหรอ ยูเย็นต่อหน้าคณะกรรมการ เธออยากคิดว่าได้กรินเจียแล้วจะพูดมัวๆ และถ้าเธอเป็นผู้ช่วยสอนของชิงเป่ยจริงๆ ในเรซูเม่ตอนสมัครงานก็มีบันทึกอยู่ คณะกรรมการตรวจสอบก็จะรู้ ใช่เปิดเผยเรซูเม่ของซูมิเย็นรีบเปิดเผย
โจเมงฮอนเธออยู่ทุกที่เลย ยูเย็นฉันแค่พูดความจริง ถ้าเธอเป็นผู้ช่วยสอนของชิงเปิดจริงๆฉันคิดว่า เธอคงไม่คัดค้านการเปิดเผยวุฒิการศึกษา แม้ว่าเจียเฉิงกับตระกูลฉินจะร่วมมือกันแล้วก็ตาม แต่ฉันคิดว่าตระกูลฉินคงไม่ยอมรับ แผนของคนโกหกหลอกลวงหรอกการต่อสู้ภายในบริษัทของคุณเราไม่ต้องการมีส่วนร่วมมาก แต่ความร่วมมือครั้งนี้เราต้องให้ความสำคัญ ดังนั้นขอให้บริษัทของคุณตอนนี้ทันทีเลยเปิดเผยเรซูเม่ของซุมิเย็นไม่มีปัญหาฉันจะส่งคุณไปส่งทันทีซุมิเย็นแม้เธอจะเป็นลูกสาวใหญ่ของเตียเฉิงกรุ๊ปแต่เธอก็เป็นขยะที่ไม่มีวุฒิการศึกษา เหนื่อย เหนื่อยใจ งั้นฉันจะเลี้ยงเธอดี ฉันจะกินของอร่อยเยอะแยะ ๆ ตามใจเธอ นี่ ซูมิวเย็นจบจากสถาบันอันดับหนึ่งต่างประเทศ ระหว่างเรียนได้คะแนนอันดับหนึ่งของโรงเรียนทุกปี เพราะผลการเรียนดีโดดเด่นจึงได้รับเชิญกลับประเทศ เป็นผู้ช่วยสอนที่มหาวิทยาลัยชิงเปยซูมิวเย็นกับชินเฉาเรียนโรงเรียนเดียวกัน ดังนั้นชินเฉาบอกว่าตามมาตลอด แต่ตามไม่ทันสักที คือซูมิวเย็น ไม่ได้เธอจะเข้าบริษัท ก็เก่งขนาดนี้เลยเหรอทำไมเธอถึงถูกฉันกดตลอด ทองสองตอนก่อนฉันเป็นท้ายแถว ไม่ใช่เพราะฉันห่วยแต่เพราะฉันกำลังคิดถึง ความภูมิใจห่วยๆของเธอเข้าใจไหม เลิกประชุม ชินเฉาไม่ไปแล้วเหรอ ทำไมกลับมาอีก หรือว่าชินเฉามารับซุงยูเย็นเลิกงาน คิดได้อย่างว่าจะไปกินที่ไหน ไม่ได้ไปกินที่โรงแรมมาริออตนานแล้ว ไปกันขึ้นรถ ซุงยูเย็นจะไปกินอาหารที่โรงแรมมาริออตเลยเหรอ มาริออตเป็นเครือโรงแรมระดับ 5 ดาวของโลกนะ ฉันยังไม่กล้าเข้าไปเลย ไปเถอะ ทองซองฉันหิวแล้ว อ้าวฉันก็หิวเหมือนกันเราไปกินร้านริมทางแท้ ทำไมซุงยูเย็นถึงได้ไปกินที่มาริออต แต่ฉันต้องมากินร้านริมทางทองซอง ไม่งั้นเราไปกินที่มาริออตเธอ มาริออตเป็นโรงแรม5 ดาวนะกินมื้อหนึ่งที่นั่น เท่ากับเงินเดือนฉันทั้งเดือนเลย ทองซองฉันรู้ เธอไม่ชอบที่แบบเป็นทางการเกินไป รู้สึกว่ามันเครียดไม่เป็นอิสระแต่ฉันอยากไปจริงๆนะ เธอจะไม่ทำให้ความหวังเล็กๆน้อยๆของฉันสมหวังเลยเหรอ จะเป็นไปได้ยังไงแค่มาริออตเองไปเถอะ ทำไมเป็นแต่ของที่ฉันชอบหมดเลยของที่เธอชอบล่ะ ตั้งแต่ฉันจำความได้ตราบใดที่อยู่กับเธอ ฉันเคยได้สั่งอาหารบ้างไหม ชินชาวใบให้เธอ ชินชาวใบฉันอิ่มแล้ว เธอสั่งอะไรฉันก็กินอะไรฉันเคยชินแล้ว เป็นอะไรไป ไม่มีอะไร ชาวใบมีเธออยู่ดีจัง ได้รับคำชมสูงจากคุณสุ ตัวผมเองรู้สึกเป็นเกียรติมาก กินเถอะ ขอแบบเดียวกับตัวนั้นเลย อาหารโตซุมิไว้นะดูก็รู้ว่าแพง แพงก็แพงสิเธอเป็นลูกชายคนโตของกลุ่มเจียเฉิงนะ จะขาดเงินแค่นี้เหรอ ฉันไม่คิดว่ามันจำเป็น กินของมันเยอะตอนกลางคืนก็ไม่ดีต่อสุขภาพ มาแบบนี้ดีกว่า ผัดผักสลัดรวมมิตรดี พอแล้วดี ทั้งคู่ก็คบกับคนรวยเหมือนกันทำไมฉันกับ การรักษาของซุงยูเย็นจะแย่ขนาดนี้ ทองสอง ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ตอนกลางคืนมีธุระบ้าง ไม่งั้นเธอไปก่อนเธอ
ตอนกลางคืนถึงบ้านโทรหาฉันนะ อ้อกลุ่มบริษัทเพื่อฉลองความสำเร็จในการร่วมมือกับตระกูลชิงครั้งนี้ วันศุกร์จะจัดงานเลี้ยงฉลอง ฉันได้รับคำเชิญแล้ว ตอนนั้นพ่อแม่ฉันก็จะมา คุณลุงคุณป้าจะมาด้วยเหรอ มู่หยานเธอกลัวอะไรกันนะ ถึงแม้ตอนเด็กๆ ฉันเคยเจอพ่อแม่คุณตอนอยู่ต่างประเทศ แต่ตอนนี้จะให้เจอกันใหม่ทันที ก็ยังรู้สึกอึดอัดและเขินอยู่นะแล้วก็ เสี่ยวไป ฉันยังไม่อยากให้พ่อแม่คุณรู้เรื่องของเรา2 คน เธอให้เหตุผลฉันหน่อยสิ ฉันอยากจะเลื่อนเรื่องแต่งงานของเรา2 คนออกไปก่อน อยากไปให้ถึงจุดที่ฉันตั้งใจไว้ก่อนเธอก็รู้ดี ฉันไม่อยากทำให้แม่ของฉันผิดหวัง เสี่ยวไปเธอไม่โกรธฉันใช่ไหม ฉันกำลังคิดว่าจะช่วยเธอปกปิดพ่อแม่ฉันยังไงดี ถ้าพูดเรื่องนี้กับพ่อแม่คุณ พวกท่านต้องรีบให้ฉันกับเสี่ยวไปแต่งงานแน่ๆ เพราะงั้นพ่อแม่คุณขอโทษนะคะ เรื่องนี้ ต้องขอปิดบังท่าน2 คนไปก่อนแล้ว ไปเถอะ ซูมูหยานต่อให้เธอเรียนสูงแค่ไหน เธอก็เป็นแค่ลูกสาวของแม่บ้าน ถ้าเธอไม่ได้รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองทำไมเธอถึงไม่กล้าบอกพ่อแม่ตระกูลชิน แต่ว่าในฐานะเพื่อนกัน ฉันไม่รังเกียจที่จะช่วยเธออธิบายกับพ่อแม่ตระกูลชิน เรื่องความสัมพันธ์ของเธอกับชินเซียว รอให้การร่วมมือกับกลุ่มเจียเฉิงจบลงก็ถึงเวลาแล้ว ที่จะคุยเรื่องแต่งงานกับเสี่ยวไผ เธอวางใจได้เลย ยังไงเสี่ยวไปก็มั่นหมายตั้งแต่เด็กแล้ว เธอกับลูกสะใภ้ในใจฉันหนีไม่พ้นแน่ ชินเสี่ยวไปมั่นแล้วเหรอ งั้นมู่หยานก็เป็นนางรองสิ คนอย่างซูมูหยันที่ไม่รู้จักอายแบบนี้ทำอะไรออกมาก็ไม่แปลกหรอก เรื่องมันเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆแล้วนะซูมูหยาน เธอไม่ใช่แค่ลูกสาวแม่บ้าน ยังมาล่อลวงฉินเสี่ยวแล้วก็รู้ว่าเป็นชู้ยังยอมเป็นชู้ วันนี้ฉันจะให้ทุกคนรู้หน้าตาจริงๆ ของนางลมอย่างเธอ พ่อแม่ ปกติเธอไม่ชอบงานแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ทำไมวันนี้มาเร็วจัง เออ อย่าบอกนะว่าฉันไม่เตือนเธอเรื่องแต่งงานกับมู่หยัน เป็นเรื่องที่ตายตัวแล้ว ฉันกับแม่เธอชอบมู่หยันมาก ยอมรับเธอเป็นลูกสะใภ้ตระกูลชินของเราไปแล้ว ถ้าเธอกล้ารังแกเธอ ระวังฉันจัดการเธอนะ พ่อแม่นั่นขอคุยแค่นี้ก่อนฉันไปเจอคนรู้จัก ไอ้หนูคนนี้เฮ้ยสวัสดีครับ ผมมาจากฝ่ายโครงการเจียเฉิง ถึงแม้ตอนนี้ตำแหน่งผมยังไม่สูง แต่ฉันเป็นบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยชิงหัวและเป่ยต้ามีปริญญาโท2 ใบ เราไปดูข้างโน้นกันเถอะ คุณทั้งสองโปรดหยุดก่อนฉันรู้อะไรบางอย่าง คุณทั้งสองคงจะสนใจ ฉันเพิ่งได้ยินคุณทั้งสองพูด ฉินเสี่ยวมั่นหมายแล้ว แต่เท่าที่ฉันรู้ ฉินเสี่ยวเพิ่งมีแฟนสาวใหม่เอง คุณเป็นใคร กล้าพูดถึงลูกชายฉัน ฉันแค่สงสัยนิดหน่อย เพราะคนที่กำลังคบกับฉินเสี่ยวตอนนี้ บังเอิญเป็นเพื่อนของเรา ใช่ไหมท้องสง ใช่ คุณหมายความว่ามีคนมาล่อลวงลูกชายฉัน จริงๆ เพื่อนฉันก็น่าสงสารแม่เขาเป็นแม่บ้าน ก่อนหน้านี้ในบริษัทเขาก็เงียบๆไม่มีใครรู้จัก แต่ตอนนี้ด้วยความช่วยเหลือของฉินเซียว เขาไม่เพียงแต่ได้เป็นผู้จัดการแผนกโครงการแต่ยังมีโอกาส แข่งขันเป็นรองประธานบริษัทคนต่อไป คุณมีหลักฐานอะไร เรื่องของฉินเสี่ยวฉันจะกล้าพูดได้อย่างไร เรื่องนี้คนในแผนกโครงการเรารู้กันหมด ไม่เชื่อคุณลองถามพวกเขาดู จริงๆ ครั้งนี้บริษัทเจียงถึงได้ร่วมงานกับตระกูลฉิน ก็เพราะฉินเสี่ยวเพื่อนฉัน เพิ่มราคาให้อีก3 เท่า เสี่ยวไปชอบขนาดนั้นเป็นไปได้ยังไง คุณไม่รู้หรอกว่าสวีมู่เหยียนนี่เก่ง เธอถนัดที่สุดคือการยึดติดผู้ชายไม่ปล่อย ใช่ตอนแรกเขารบกวนแฟนฉัน พอแฟนหนุ่มฉันปฏิเสธเขา เขาก็ไปล่อลวงฉินเซียว นี่แหละที่เขาล่อลวงฉินเซียว
อากาศดีแบบนี้คุณมาวุ่นวายอะไรที่นี่ทำไมโดนเหยียบหางแล้วเหรอ มู่เหยียนสองคนนี้ เป็นพ่อแม่ของฉินเสี่ยวคุณน่าจะ อธิบายให้ท่านทั้งสองฟังหน่อยว่า คุณใช้วิธีอะไรทำให้ฉินเสี่ยวหลงคุณได้ถึงเพียงนี้ เป็นอะไรไป ฉินเสี่ยวคุณมาพอดี ถึงเวลาที่คุณควรจะได้เห็น หน้าตัวจริงของสวีมู่เหยียนแล้ว คุณก็เป็นแค่ลูกสาวแม่บ้าน ถ้าไม่ใช่เพราะฉินเสี่ยวช่วยไต่เต้าคุณก็ไม่มีอะไรเลย โจเหมิงฮั่นในฐานะที่คุณแพ้ฉัน2 ครั้งต้องพูดให้ถูกคือ ฉันได้ดีเพราะเธอกับแฟนเธอ พูดให้ชัดกว่านี้ก็ได้ ถ้าเธอไม่รู้จักชินเสี่ยวก่อน ชินเสี่ยวจะเพิ่มเงินลงทุนให้3 เท่าได้ยังไง อย่ามาทำเป็นได้ดีแล้วมาแกล้งทำเป็นไม่รู้ ดีไหนๆเธอก็พูดว่าฉันได้ดี เพราะฉินเสี่ยวไป หลักฐานแล้วเธอจะฟังแต่คำแฟนเธอคนเดียวไม่ได้นะ ไม่มีหลักฐานก็มาหาว่าฉันได้ยังไง ดีงั้นฉันจะให้ดูหลักฐานเลยใกล้ชิดขนาดนี้แล้ว ยังกล้าบอกว่าไม่ใช่ชู้ของฉินเสี่ยวอีกเหรอวันนั้นฉินเสี่ยวสารภาพรักพวกเราก็เห็นกันจะตาจะดื้อไปทำไมไม่รู้ บางคนราคาถูก เข้าใจผิดนะเข้าใจผิดซุงเยียนไม่ใช่พนักงาน ธรรมดาของบริษัทเราเธอไม่จำเป็นต้องพึ่งชินเสี่ยว เพื่อก้าวหน้าในเจียฉาง ฉันรู้ซุงเวียนก้าวหน้าเพราะฉินเซียว เรื่องนี้ถ้าเปิดเผยออกไป จะกระทบทั้งกลุ่มและตระกูลฉินแต่ยิ่งแบบนี้ กลุ่มบริษัทยิ่งต้องไม่ปกป้อง เราต้องให้พ่อแม่ตระกูลฉินรู้ นี่ถึงเป็นการให้เกียรติตระกูลฉินที่สุด รู้ไรกันหุบปากไป รูปพวกนี้พิสูจน์ได้พอแล้วว่าซุงวิเยนกับฉินเสี่ยวมีความสัมพันธ์พิเศษ และยังสะท้อนให้เห็นว่าซุงวิเยนเป็นผู้หญิงที่พึ่งชายเพื่อเงิน ถึงฉันไม่พูดทุกคนก็รู้กันอยู่ รูปนี้ ซุงวิเยนเธอจะไม่บอกว่า คนในรูปนี้ไม่ใช่เธอใช่ไหม ไม่ใช่จงเมงฮอน ไหนๆก็เป็นหลักฐานแล้ว ก็ควรแสดงความจริงให้เห็น ดูสิฉันถ่ายรูปออกมาเหมือนงูร้ายเลย เฮ้ยอย่าเปลี่ยนเรื่อง เรารู้กันทั้งนั้นว่าฉินเสี่ยวมีคู่มั่น ส่วนเธอเป็นของเสียที่รู้ว่าเป็นชู้ก็ยังทำ ลูกสะใภ้ที่ตระกูลฉินเลือกต้องเป็นหญิงเลิศ ลูกสาวตระกูลใหญ่ ส่วนเธอลูกสาวคนใช้ จะไปสู้กับเขาได้ยังไง ทองซองฉันสู้ได้หรือไม่ เธอน่าจะรู้ดีกว่าฉีนะ เรื่องเธอฉันจะไปรู้ได้ไงไม่คิดว่าจุ้งเมงฮอนจะทำให้เรื่องใหญ่ขนาดนี้ แต่เจียเฉิงสู้ตระกูลชินจริงๆไม่ได้ พูดว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ชอบตักตวงผลประโยชน์ก็ไม่ผิดหรอก เรื่องของเธอมาถามแฟนฉันทำไม หรือว่า เธอคิดว่าชินเฉาอาจจะพึ่งพาไม่ได้แล้ว เลยจะมาดูได้แฟนฉันอีกครั้ง จงเมงฮอนฉันแค่ถามเล่นๆ ทำไมถึงตื่นเต้นขนาดนี้ ไม่ฉันจะให้คำแนะนำเธอดีกว่า ต่อไปเธอก็จับแฟนเธอมัดไว้เวลาคิดถึงก็ เอาออกมาดูเวลาอารมณ์ดีก็พาออกมาเดินเล่น แบบนี้ฉันรับรองว่าไม่มีใครแย่งแฟนเธอไปได้ ซูมิเย็นอย่ามามีประมาทคนที่นี่ แฟนฉันมีสถานะสูงส่งคนอย่างเธอจะมาดูถูกได้ยังไง เธอพูดมา เธอยอมรับความสัมพันธ์กับชินชาวไหม ไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้แล้วจริงๆ และฉันเอง ก็ไม่อยากให้คนมากมายรู้เรื่องชีวิตส่วนตัว ฉันก็ไม่อยากให้ชีวิตส่วนตัวปนกับการงาน ไหนๆพวกเธอก็พูดแบบนี้แล้ว ฉันก็จำใจบอกพวกเธอก็แล้วกัน ฉันซูยูแยน ก็อยู่กับชินชาวบายจริง คุณทั้งคู่ได้ยินแล้วและเธอยอมรับด้วยปากตัวเองซูมิวเย็นเธอคือมิวเย็นซูมิวเย็นดูเหมือนการกระทำของเธอ ท่านทั้งสองของตระกูลชินรู้มาบ้างแล้ว ไม่อย่างนั้นหัวหน้าตระกูลและภรรยาผู้สูงศักดิ์จะมารู้จักลูกสาวคนใช้อย่างเธอได้ยังไง ๆ คนใช้เป็นแค่อาชีพไม่ใช่คำดูถูกที่เธอใช้ดูหมิ่นผู้อื่นเธอผู้ซ้ายคนใช้ พูดขวาคนใช้เซี่ยงไฮ้มีคนใช้เยอะแยะยังไง คนใช้ไปฆ่าพ่อแม่เธอหรืออุ้มลูกเธอกระโดดบ่อน้ำหรือ เธอยังพูดไม่จบฉันก็เบื่อแล้ว ฉันแค่พูดความจริงเท่านั้น และเธอก็เป็นลูกสาวคนใช้ ฉันพูดไม่ผิดใช่ไหมทองซอง ทองซองท่านหนุ่ม ที่นี้อาจไม่ใช่ทุกคนที่รู้สถานะฉัน แต่ฉันเป็นใครกันแน่ เธอน่าจะมีสิทธิ์พูดมากกว่าคนอื่นใช่ไหม ฉันทัน พอได้แล้วเรากำลังพูดเรื่องเธออยู่ เธอทำไมถึงจ้องจับผิดแฟนฉัน หรือเพียงเพราะทองซองชอบฉันมาตลอด มองเธอไม่แม้แต่จะสนใจ ตอนนี้เธอก็แค่มีชินชาวค้ำหลัง เลยมาข่มเหงแฟนฉันอย่างนั้นเหรอ ตอนแรกไล่ตามท่านหนุ่มก็ยึดติดไม่ยอมปล่อย ตอนนี้มีคนใหม่ก็ไม่ยอมรับแล้ว ที่แย่ที่สุดคือรู้ว่าเป็นสามแต่ยังทำตัวเป็นสามแน่ด้านจริงๆ คนแบบนี้ ไม่สมควรอยู่ที่เจียเฉิงกรุ๊ป ออกไปหุบปากให้หมด พวกเธอรู้ไหมว่าเธอคือใคร ชื่อเสียงหลายปีของเจียเฉิงกรุ๊ปต้องไม่พังเพราะ มือของซูวิเยนคนนี้ ถ้ามันเปื้อนเพราะเธอ ท
ถ้ายังปล่อยให้บริษัทต่างประเทศอยู่ไกล หุบปาก คุณนายเป็นคนที่เธอจะพูดถึงได้ง่ายๆหรือ ๆ ฉันแค่ขอให้กรุ๊ปให้ซูมิเยนคนนี้ ลูกสาวคนใช้กับตอย ผลการจัดการที่ยุติธรรม เพราะเธอไม่รักษาตัวรู้ว่าเป็นสามก็ทำตัวเป็นสามยังใช้วิธีผิดกฎหมายทำเรื่องชั่วในบริษัท เธอว่ามารดาเธอเป็นคนใช้ ใช่แม่เธอก็เป็นคนใช้ที่ไร้การศึกษา ลูกสาวทำเรื่องหน้าด้านได้ แม่จะดีไปไหนเล่าฮึถ้าจะให้ฉันพูด ก็คือสาวเอกไม่ดีสาวรองก็บิดบางทีแม่เธอแต่ก่อน ก็เคยเป็นสามของคนอื่น ไม่อย่างนั้นทำไมเธอไม่เคยพูดถึงพ่อเธอเธอ พวกเธอ2 คนลองพูดถึงพ่อแม่ฉันอีกทีสิ ท่านกรรมการพวกท่านดูเธอยังตีคนต่อหน้าต่อตา คนแบบนี้ต้องไม่อยู่ที่เจียเฉิงกรุ๊ป คุณคิดว่าเรื่องนี้คุณจัดการอย่างไรถึงเหมาะสม คนแบบนี้ต้องไม่อยู่ในบริษัท เจียเฉินกรุ๊ปต้องไล่เธอออกถาวร และแบนในวงการเซี่ยงไฮ้ถาวร ความหมายคุณฉันเข้าใจแล้ว ตอนนี้คุณตัดสินใจเรื่องนี้แล้ว กลุ่มนั้นตัดสินใจที่จะเคารพความคิดเห็นของคุณเริ่มตั้งแต่วันนี้ คุณและพวกคุณถูกเจียเฉิงกรุ๊ปไล่ออกถาวร ถูกวงการเซี่ยงไฮ้แบน พวกคุณเข้าใจผิดหรือเปล่า ที่ควรถูกไล่ออกคือซุงเย็น เหตุที่ซุมเยียนสามารถเป็นได้ ผู้จัดการฝ่ายโครงการคณะกรรมการรู้ดี พวกเธอในที่สำคัญแบบนี้พูดจาไร้สาระบิดเบือนความจริง พวกเธอคิดว่ากรุ๊ปจะยังทนพวกเธอได้ไหม ไม่พวกท่านไม่สามารถเข้าข้างซุงเย็น กรุ๊ปไล่ฉันออกไม่ได้แฟนฉัน เป็นทายาทของเจียเฉิงกรุ๊ป เธอพูดอะไรเมื่อกี้ แฟนฉันเป็นลูกชายคนโตของเจียเฉิงกรุ๊ปซุงเย็นเธอหัวเราะอะไร ถ้าฉันหัวเราะเธอไร้สมองหรือไม่ก็คนชั่วมีกรรม เธอชอบหนุ่มธงเพราะรวยนั่นเพราะ ก่อนหน้านี้เงินที่เขาใช้กับคุณฉันเป็นคนให้เขาเอง คุณชอบเขาที่ฐานะดีนั่นก็เพราะภูมิหลังครอบครัวของเขา รวมถึงพ่อแม่ก็ขโมยมาจากฉันทั้งนั้น ความหมายของฉันง่ายมาก เขาคือลูกชายของแม่บ้านต่างหากแถมแม่บ้านคนนั้นยังเป็นคนในบ้านฉันอีก คุณหนูทงต่างหากที่เป็นลูกแม่บ้าน ไม่แปลกเลยตอนที่ซุงเย็นไม่ยุ่งกับคุณหนูทงแล้ว ก็ไม่มีใครเอาอาหารไปให้คุณหนูทงอีก รถหรูของคุณหนูทงก็หายไปไม่จริงหรอกท้องสองคุณพูดสิบอกฉันที พวกเขาโกหกฉันทั้งนั้นคุณบอกพวกเขาสิ คุณต่างหากคือทายาทของกลุ่มจีออเชน ซุมเยียน คุณแค่ไม่ได้ฉันก็เลยจะทำลายฉัน ผู้หญิงอย่างคุณชั่วร้ายจริง ทองซองคุณหนูทงไม่ใช่ฉันอยากทำลายคุณหรอก แต่ข่าวลับของคุณมันมากเกินไปเก็บมานานแล้ว ฉันเก็บจนเหนื่อยจริงๆ คุณช่วยกรุณา ปล่อยฉันและปล่อยตัวคุณเองให้ความจริงปรากฏเถอะ ๆ ซุมเยียนคุณน่ารักจังเลย แกอยากตายใช่ไหม ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ พวกคุณโกหกฉันทั้งนั้น คุณนายมาแล้ว คุณนาย พวกเขาแกล้งลูกคุณ ลูกฉันนั่นพวกเขาร่วมมือกันแกล้งลูกคุณ ยังบอกอีกว่าเขาคือลูกแม่บ้าน ฉันไม่รู้เลยว่าตอนไหนฉันมีลูกเพิ่ม แต่ฉันรู้จักคุณนะ ตอนแรกลูกสาวฉันสงสารคุณกับแม่คุณขอให้ฉันรับแม่คุณ มาทำงานบ้านที่บ้านลูกสาวฉันยังให้คุณมาอยู่ที่บ้านสู่ด้วย ไม่คิดว่าคุณกลับมาหลอกล่อให้ลูกสาวฉันชอบคุณก่อน แล้วกดดันเธอปล่อยเธอไว้ข้างเดียวล้างสมองเธอ ตอนนี้ยังอยากมาแทนที่ลูกสาวฉันอีก ที่แท้ซุงเย็นคือทายาทกลุ่มเจียวเชนจริงๆ ไม่คิดว่าทองสองคนนี้ไม่แค่หัวยังโง่อีก มีซุงยูเย็นที่ทั้งรวยทั้งสวยไม่เอา กลับไปอยู่กับคนที่การเรียนภูมิหลังสู้ซุงยูเย็นไม่ได้โจมไม่ค่อนตลอดเวลา สมองเขาถูกลาเตะหรือไง ยังยืนงั้นทำไมไม่จำกันแล้วเหรอ แม่ ช่วงนี้ผลงานที่คุณทำในกลุ่มแม่รู้แล้ว แบบนี้แม่ก็พอจะตอบแทนพ่อคุณได้แล้ว แม่คราวนี้ฉันไม่ทำให้แม่ผิดหวังใช่ไหม ลูกสาวแม่จะทำให้แม่ผิดหวังได้ยังไง พวกคุณกำลังทำอะไรกันอยู่ รีบพาพวกที่กีดขวางน่ารำคาญนี้ออกไปซะ มาเร็วมีคนมา ถึงแม้เธอจะไม่ใช่ลูกสาวคนใช้เธอก็เป็นชู้อยู่ดี เธอจะเอาเรื่องไปถึงไหนกันแน่ ฉันไม่ได้โม้ฉันพูดความจริง พ่อแม่ตระกูลฉินพูดด้วยปากตัวเอง ฉินเสี่ยวมั่นหมายไปแล้วใช่แล้ว เสี่ยวไปมั่นหมายตั้งแต่เด็กแล้วจริงๆ ดังนั้นสวีหมูเหยียนคือชู้ จงเหมือนหานเธอสอบเข้ามหาวิทยาลัยดังได้ยังไงกัน เธอคิดว่าด้วยสถานะของฉันจะไปเป็นชู้ใครได้ยังไง สวีหมูเหยียน อย่ามาอวดดีไปหน่อยเธอแค่เกิดมาดีกว่าฉัน แต่
แต่อย่าลืมว่ายังมีคนที่เก่งกว่าและฟ้าที่สูงกว่าอำนาจของตระกูลฉินดีกว่ากลุ่มเจียเฉิงมาก ดังนั้น ถึงแม้เธอจะเพื่อการพัฒนาของกลุ่มเจียเฉิงในอนาคต ไปเป็นชู้ให้ฉินเสียวยังเป็นเรื่องปกติ ฉันเข้าใจแล้ว เธอคิดว่าถงทรงพึ่งพาไม่ได้ เลยอยากจะทำลายฉันด้วย พวกเธอเห็นแล้วใช่ไหมนี่คือนางฟ้าที่น่าสงสาร และมีจิตใจดีงามที่พวกเธอคิด สวีหมูเหยียนเธออย่ามาหาว่าฉันที่นี่ ที่ฉันพูดล้วนเป็นความจริง ท่านประธานตระกูลฉินคุณนายฉินฉันขอรับประกันด้วยเกียรติ สวีหมูเหยียนเธอคือชู้ของฉินเซียว พูดอย่างนี้แล้วตระกูลฉินต้องขอบคุณเธอ คุณนายฉินไม่ต้องเกรงใจ ฉันแค่ไม่อยากให้สวีหมูเหยียนคนชั่วนี้ มาทำลายตระกูลฉินของพวกคุณต่อไปลูกสะใภ้ในอนาคตของตระกูลฉินเรา เธอคู่ควรที่จะมาดูถูกที่นี่หรือ ตั้งแต่ตอนที่อดีตประธานสวียังอยู่พวกเราก็ตัดสินใจแล้ว ให้มู่เหยียนและเสี่ยวไผ่มั่นหมายกัน เธอบอกว่ามู่เหยียนเป็นชู้ที่พูดไร้สาระสุด ตอนที่ฉันไม่อยู่ในประเทศ พวกคุณดูแลลูกสาวฉันแบบนี้ใช่ไหม ๆ พวกเราดูแลไม่ทั่วถึงขอให้คุณนายลงโทษ แต่ผ่านการติดต่อในบริษัทช่วงเวลานี้ เราพบว่าผู้หญิงคนโตเป็นคนที่สามารถสร้างรูปร่างได้ ดังนั้นตอนนี้ลูกสาวฉันมีคุณสมบัติแล้วใช่ไหม ที่จะสืบทอดกลุ่มเจียเฉิง ต่อไปขอให้ประธานสวีดูแลเป็นพิเศษ เหตุผลที่ฉันปล่อยให้พวกคุณ2 คนกระโดดโลดเต้นในกลุ่มมานาน ก็เพราะว่าฉันอยากให้พวกคุณเห็นกับตาตัวเอง ว่าฉันยืนอยู่บนจุดสูงที่พวกคุณได้แต่แงนมอง ฉันอยากให้พวกคุณเห็นกับตาว่าฉันขึ้นสู่จุดสูงสุด ฉันอยากให้พวกคุณยอมรับความพ่ายแพ้ด้วยใจ มู่เหยียนโกรธคนแบบนี้ไม่คุ้มค่า คนที่เสแสร้งและเห็นแก่ตัวแบบนี้น่ารังเกียจจริง ๆ แต่มีคำพูดหนึ่งที่ถูกต้อง ทำผิดก็ต้องชดใช้ราคาที่ควรจ่าย คุณนายเรารู้ผิดแล้ว คุณนายขอให้ยกโทษให้เราครั้งนี้เถอะ เราจะไม่กล้าทำอีกแล้วคุณนายลูกสาวแท้ๆของฉัน แม้แต่ฉันเองยังไม่ยอมให้เธอต้องอับอาย แต่พวกเธอกลับกล้าทำร้ายเธอได้ไม่ลังเล ตอนนี้กลับมาขอให้ฉันยกโทษ พวกเธอคิดว่าฉันโง่หรือไง หรือคิดว่าฉันใจดีเกินไปพาไปสักคุณนาย มู่หยานเราเป็นเพื่อนกันนะ เธออย่าทำกับฉันแบบนี้ได้ไหมมู่หยาน ก่อนหน้านี้ฉันทำผิดกับเธออยากให้โอกาสฉันอีกสักครั้งเถอะฉันจะดูแลเธอให้ดีแน่นอนโอเคไหม ยกโทษให้เพื่อนหน่อย ฉันต้องการให้พวกเธอ2 คนหายไปจากชีวิตฉัน มู่หยานทุย มูยันเหนื่อยหลังจากโยนมานานเหนื่อยไหมฉันพาเธอออกไปเดินเล่นดีกว่า ดีเลย ไปเธอออกไปเปลี่ยนบรรยากาศหายใจให้สดชื่นบ้าง รู้สึกดีจริง ๆ ที่ได้ตอบแทน เสี่ยวไปฉันมีคำพูดหนึ่งอยากบอกเธอมาตลอด มีเธออยู่ดีจริง ฉันก็เหมือนกัน ขอบคุณ พอใจแล้ว คนนั้นแปลกจังเขาทำอะไรอยู่ ดูเหมือนคนที่เขารักที่สุดแต่ไปเขายังปล่อยวางไม่ได้ เลยมาที่นี่เพื่ออธิษฐานตำนานเล่าว่าแค่ก้มกราบที่นี่ 9,999 ครั้ง แล้วอธิษฐานด้วยใจจริงความปรารถนาของเขาก็จะเป็นจริง แค่ไม่รู้ว่าจะสมหวังไหมนะ อ๋อ ไปเถอะ